пытался помешать нам, а тем более создать угрозы для нашей страны, для нашего народа, должны знать, что ответ России будет незамедлительным и приведет вас к таким последствиям, с которыми вы в своей истории еще никогда не сталкивались. Мы готовы к любому развитию событий.สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่กิจกรรมงานสัมมนาทางวิชาการของคณะรัฐศาสตร์และรัฐประศาสนศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ครับวันนี้วันอังคารที่1มีนาคมตอน2 ทุ่มนะครับเป็นเวลาที่เราได้มาร่วมกันนะครับลองฟังบทวิเคราะห์ที่กำลังเป็นประเด็นใหญ่มากๆเลยว่าสถานการณ์บ้านเมืองที่กำลังเกิดขึ้นนะครับในแถบรัสเซียกับยูเครนนะครับว่ามีปัญหาที่มาที่ไปยังไงแล้วก็ตอนนี้สถานการณ์เป็นยังไงซีนาริโอหรือว่าฉากทัศน์ที่จะเกิดขึ้นต่อไปในอนาคตเป็นยังไงนะครับวันนี้ทางคณะรัฐศาสตร์และรัฐประศาสนศาสตร์ได้รับเกียรติเป็นอย่างยิ่งนะครับจากวิทยากร3 ท่านที่มาร่วมพูดคุยกับเราในค่ำคืนนี้ตอนนี้หลายๆท่านน่าจะทำกิจกรรมอยู่ในทั่วประเทศไทยนะครับหลายท่านบางท่านอาจจะฟังจากอื่นๆในทั่วโลกมีทั้งที่เป็นผู้ที่สนใจทั่วไปนิสิตนักศึกษานักวิชาการนะครับหรือบางคนก็มาจากสื่อมวลชนหากวันนี้ในระหว่างที่ทำกิจกรรมแล้วทุกๆท่านมีคำถามนะครับที่อยากจะถามข้อมูลกับนักวิชาการของเราในประเด็นเรื่องใดเป็นพิเศษนะครับสามารถพิมพ์มาในช่องแชทของ Facebook Live ของเรานะครับหรือว่าถ้าท่านเลือกที่จะเข้ามาอยู่ในช่องZoom ของเราในวันนี้ก็สามารถพิมพ์มาในช่องแชทของ Zoom ได้เช่นกันเรามีพี่ๆน้องๆที่คอยช่วยดูนะครับรวบรวมคำถามกับทุกๆท่านเพื่อให้นักวิชาการของเราได้มาพูดคุยแลกเปลี่ยนกับทุกท่านในค่ำคืนนี้นะครับวันนี้ก็คงจะเป็นกิจกรรมสบายๆนะครับมาเล่าให้ฟังในสถานการณ์ที่กำลังครุกรุ่นนะครับแล้วก็น่าจะส่งผลกระทบต่อทางด้านเรื่องของความมั่นคงของโลกนะครับแล้วก็เรื่องของเศรษฐกิจที่กำลังเข้ามากระทบกับประเทศไทยวันนี้กิจกรรมขอเล่าให้ฟังในเบื้องต้นครับกิจกรรมเราจะมี2 ช่วงหลักๆช่วงแรกจะเป็นการฟังบทการวิเคราะห์จากดร. แมทธิว ร็อบสันจากสำนักวิชาการระหว่างประเทศที่คณะรัฐศาสตร์และรัฐประศาสนศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ของเราครับดร. แมทธิว ร็อบสันเป็นนักวิชาการที่ทำในงานวิชาการที่เกี่ยวข้องกับความมั่นคงแนววิพากษ์นะครับแล้วก็ศึกษาเรื่องเกี่ยวกับประเด็นด้านความมั่นคงในแถบตะวันออกกลางแล้วก็ทางด้านยุโรปศึกษาวันนี้ดร. แมทธิวก็จะมาวิเคราะห์ประเด็นสถานการณ์ให้เรานะครับจริงๆดร. แมทธิวเนี่ยเคยมาพูดคุยกับเราในครั้งหนึ่งแล้วที่จัดกิจกรรมเกี่ยวกับประเด็นเรื่องเกี่ยวกับความขัดแย้งกับรัสเซียยูเครนนะครับซึ่งสามารถติดตามได้ที่เพจของสำนักวิชาการระหว่างประเทศที่คณะรัฐศาสตร์และรัฐประศาสนศาสตร์ของเราวันนี้เรายังมีนักวิชาการอีก2 ท่านครับที่มาอยู่กับเราในค่ำคืนนี้จะมาร่วมแลกเปลี่ยนพูดคุยกับเรานะครับ1ครับอาจารย์ท่านแรกครับอาจารย์ดร. คู่บุญจารุมณีจากมหาวิทยาลัย
มหาสารคามครับ2นะครับเป็นคุณพงษ์พันธ์ชื่นเจริญนะครับเป็นนักวิชาการอิสระและทั้ง2ท่านเนี่ยจบมาจากเซนต์ปีเตอร์สเบิร์กยูนิเวอร์ซิตี้ที่รัสเซียนะครับทั้ง2ท่านก็มีความรู้ความเชี่ยวชาญแล้วก็มีมุมมองที่เกี่ยวข้องกับประเด็นด้านรัสเซียซึ่งคิดว่าน่าจะเป็นมุมมองใหม่ๆที่เราไม่ค่อยได้ยินจากในสื่ออื่นๆนะครับหรือว่าอาจจะเป็นมุมมองที่เราอาจจะไม่เคยได้ฟังจากที่อื่นมาก่อนวันนี้เราก็จะมาร่วมฟังแลกเปลี่ยนพูดคุยนะครับกับนักวิชาการของเรา2ท่านที่อยู่ในค่ำคืนนี้กับเรานะครับในช่วงแรกที่เราจะฟังอาจารย์แมทธิวนะครับก็จะเป็นภาษาอังกฤษนะครับผมจะไม่ได้ทำการแปลโดยภาพรวมทั้งหมดให้ฟังแต่ว่าถ้าเกิดท่านใดต้องการถามคำถามนะครับเป็นพิเศษกับอาจารย์แมทธิวสามารถทิ้งคำถามเป็นภาษาไทยหรือเป็นภาษาอังกฤษเอาไว้ได้ที่ช่องแชทแต่ถ้าเป็นภาษาอังกฤษเดี๋ยวอาจารย์แมทธิวก็จะได้อ่านไปด้วยพร้อมกันแต่ว่าถ้ามีคำถามเป็นภาษาไทยก็ทิ้งเอาไว้นะครับเดี๋ยวเราจะมีการแปลให้อาจารย์แมทธิวร่วมตอบกับทุกๆท่านในค่ำคืนนี้ครับโอเคครับSo, not to wait over time, I have introduced you Dr. Matthew Robson from School of International Affairs. Please give him a big hand. Welcome, Dr. Matthew ครับสวัสดีครับอาจารย์ Thank you very much, Ajahn Narod. Thank you for being with us again today. Okay, and thank you to everyone else involved in organizing this event. It's great to be a part of it. I'm going to begin today by playing a very short video, just as an introduction to my talk. So. Говорите прямо, Сергей. Поддерживаю предложение. Так и скажите, да или нет? Говорю, да. Сергей Евгеньевич. Уважаемый Владимир Владимирович, говорите прямо. Согласился бы с предложением Николая Платоновича о том, что нашим, так сказать, западным партнерам можно дать последний. Мы должны принять то решение, о котором сегодня говорится. Что значит, в противном случае вы предлагаете начать переговорный процесс? Нет, я... Или признавать суверенитет их? А я Говорите прямо. Я поддержу предложение о признании. Поддержу или поддерживаю? Говорите прямо, Сергей. Поддерживаю предложение. Так и скажите, да или нет? Да. Поддерживаю предложение о вхождении Донецкой и Луганской народных республик в состав Российской Федерации. Да, мы об этом не говорим, мы этого не обсуждаем. Мы говорим о признании их независимости или нет. Да, я поддерживаю предложение о признании независимости. Хорошо, пожалуйста, садитесь, спасибо. Okay, now this was a video of Vladimir Putin and the National Security Council. And I'm just going to share my screen with you. So, yeah, you heard Vladimir Putin talking to his Director of Foreign Intelligence Service. Now, there were two things that I noticed about this video when I saw it. The first thing was that I only saw one woman in the room there out of all of the top Russian security officials. So just one woman. And the second thing I noticed was the way that Vladimir Putin was projecting himself towards his chief of intelligence. And I think it's clear that Vladimir Putin is giving a performance that, you know, he is the boss, he is in control. He's telling his chief of intelligence to be decisive. You know, I think this performance we see from Vladimir Putin in the video, it actually
illustrates something very important about the nature of Russian geopolitics and foreign policy, and that is that it is deeply gendered. Okay, I saw, this gender dimension is important to understand Russian geopolitics. It's not something that we can just add on to an analysis either. I think this is something that permeates all the way through what we call the Russian geopolitical imagination. And it really is embodied in this figure of Vladimir Putin. So the identity of Russia, the identity of Putin, I think we see a lot of similarities. So when he's saying to his intelligence chief, "Speak plainly, Sergei," he's talking almost like he's talking to a schoolboy. He is the one in charge. He's the dominant figure, and he's performing this masculine identity. So in my talk today, I want to focus on this aspect of Russian geopolitics and the foreign policy, the aggressive foreign policy in the Ukraine. So I want to make two main points. The first thing is that we need to pay attention to the Russian geopolitical imagination to explain Russia's aggressive foreign policy in Ukraine. That's the first thing. And the second thing is that the gendered dimension of this geopolitical imagination is crucial for a complete understanding of the actions that have been taken. So let me just begin by looking at, clarifying this concept of the geopolitical imagination. So what I mean here when I use this term is basically the geographical assumptions that are behind a particular vision of the world, or it's a constructed view of the world based on certain geographical assumptions. So that's the first thing. The second thing is that theoretically we can establish links between a specific geopolitical imagination and the foreign and security policies that they enable. So this is what I'm going to try to do here. This has been done in the literature, so I'm not, claiming anything really new here, but anyway, this is more of a synthesis, and I want to emphasize the gender dimension of the geopolitical imagination as well here. So let's, I'm going to talk about three aspects of the Russian geopolitical imagination here. The first one is this idea, this discourse of Russia as a great power. The second thing is this feeling of betrayal that we see in Russian geopolitical culture. This is a feeling of betrayal by the West, and also there's threats coming from the West as well. And the third thing I'm going to speak about is the aspect of civilization and where Russia fits in civilizational terms, and that has been as part of a Eurasian civilization. So let's start with Russia as a great power. We can see that under Putin, at least, there has been this desire to recapture lost power and prestige. So there is a belief that Russia is a powerful country. It self-identifies with being a powerful country, and a country that should be playing an important role on the world stage. So it's a country that should be involved in the decision-making process, at the top level, and this is a recapturing of this following the end of the Cold War. So with the end of the Cold War, and also some setbacks after that in Chechnya, and also the limited role Russia could play in Yugoslavia, the wars in Yugoslavia, the expansion of NATO to Eastern Europe.
all of this really affected this, this idea of Russia being a great power. So I think we can see in the actions of Russia this desire to recapture lost power and prestige. And it's based on a historical identity as being a strong and powerful country. And we can see this in the aggressive foreign policies, not only aggressive foreign policies, but we can see an assertive Russia, which is a revisionist power, that's not happy with the distribution of power in world politics, that believes that global institutions are profoundly unfair. They work in favor of Western countries and the United States. So Russia is very much at the forefront of trying to change this, making changes to international institutions. But we've also seen this can be an aggressive foreign policy as well, like in Georgia, also in Syria, where the military campaign was enacted, and of course in Ukraine as well. But not only in these military campaigns, but we have seen failed threats towards Finland and Sweden, about joining NATO, and so I think this assertive, sometimes aggressive foreign policy is part of this ultimate goal of reasserting Russia as a great power. Now, this aspect of the geopolitical imagination, I think we can understand in terms of gender as well, this is based on a discourse of classical geopolitics. So this is one of power politics. It's one where states are competing, that security is the utmost concern. This is a zero-sum power game as well. What's good for another state is not good for Russia. So this great power discourse is really fueled by classical geopolitical reasoning, and this is deeply gendered. This way of viewing geopolitics that has been argued quite convincingly in the literature. Now, another interesting aspect of this is how the identity of Putin is constructed alongside this. So we have all of these hyper-masculine performances by Putin, like we saw in the video, where he is the dominant male. We also see that the Kremlin have released these photographs of Putin on holiday in Siberia, and they are all, involving him, carrying out, typical masculine activities, climbing mountains on top of horses and things. We've seen pictures of videos of him playing ice hockey as well. So this great power identity, I think we can actually see embodied in the masculine performances of Putin as well. So yeah, I think the gender dimension here is quite apparent in this idea of Russia as a great power. And I think we can see this embodied in the leader himself. And I don't think there's any question about this, is that he's portraying himself as a dominant, masculine male. And so these are gendered performances. These are performances of masculinity and even hyper-masculinity. Now, the second thing is this belief that there's been a betrayal by the West, and there's a threat from the West. Now, this is not without foundation, of course. Supposedly there was an agreement made at the end of the Cold War that NATO would not expand into Eastern Europe, certainly not to the borders of Russia.
And we have seen the opposite. You know, the neo-realist scholar Mearsheimer has spoken about this, and he lays a lot of the blame for the current crisis at the hands of NATO and the United States, because you know this expansion of NATO has taken place. There has been the issue of missile defense systems in Eastern Europe as well. Vladimir Putin and the Russian government have been speaking for many years about how this is unacceptable to Russia. But even still, there was the talk of Ukraine joining NATO as well, and we also have the enlargement of the EU as well. So all of this is viewed as a threat. Is viewed as a threat to Vladimir Putin and the Russian government and Russian sovereignty. Yeah, so as I mentioned, there are the plans for missile defense systems in Poland, Romania, and Turkey. All of this, and these, according to NATO, these are defensive weapon systems, but the Russian government has said many times that they don't believe there is such a thing as a defensive weapon system, that these systems can be used offensively as well. And we have also seen, well, from the Russian perspective, they have seen external interference in their near abroad. So Georgia and most recently in Ukraine, where the toppling of Yanukovych was very much seen as a coup orchestrated by the West. And so there is this security threat felt by the Russian government that I think is undeniable. Now, again, we can understand this part of the geopolitical imagination in terms of gender as well, and it goes back to, again, geopolitical reasoning, the way that the Russian government are viewing the world, the way they view geopolitics. It is one that is a zero-sum game. So, if NATO is advancing and installing weapon systems on its border, this is not good for Russia. We also see here these us versus them identity constructions. We see this a lot in Russian foreign policy discourse. And geopolitical practice is very much a case of realpolitik. And so all of these ideas about geopolitics can be linked to a masculine view of the world, where it's based on competition, it's based on conflict, and it's very much us versus them. So even though we can say that perhaps this threat and the sense of betrayal by Russia is kind of palpable in a way, but it can still be linked to the way they are understanding geopolitics and understanding the world as well. And I would argue that this is a deeply gendered way of viewing politics in terms of conflict more than cooperation. And finally, there is this aspect of civilization here, and Russia has positioned itself as the center and the leader of a Eurasian civilization. This is constructed in opposition to a Western identity, a European identity. It's understood to be distinct and superior to Western values. And we also see this emphasis on traditional values, okay, where Europe and West is almost viewed as being deviant, as being too liberal, where everything's accepted. It's a move away from religion, a move away from traditional values,
And Russia it wants to position itself as part of this Eurasian civilization, which is founded on things like traditional values and religion. As I'm going to speak about in a second, the traditional distinction between the man and the woman. So this idea of civilization and the idea of traditional values is linked to a gender polarization that we can see in Russian domestic politics. So it's one that's very much aligned towards heteronormativity, a clear distinction between man and woman. The LGBTQ community in Russia has sometimes felt under siege and excluded from Russian politics. We can also see how there has been this example of the Gayropa way of defining Europe. We've seen this in Russian geopolitical discourse as well. So this is, it's a way of distinguishing the traditional Russian identity from what's seen to be a deviant European identity. On the one hand, you have Russia, the defender of traditional values, and very much reinforcing Putin and the Russian government's masculine identity as being the defender of these traditional values, and they have constructed Europe in opposition to this as being, allowing for immoral, in their eyes, immoral sexual behavior. So all of this, I think we could argue is a way to bolster this Russian identity, masculinist identity, based on strength, power, traditional values, and this is done by creating an opposition in Europe, which is seen to be deviant in some ways. Now, I'm just going to finish now. My time is almost up, so I'm going to just make a couple of concluding remarks. I think when we look at foreign policy and aggressive foreign policy, like we have seen from Russia and Ukraine, identity is very important. It's very important to understand how identity is constructed and constituted. And I think if we understand identity as being performative, then this means that certain identity markers, they can materialize in certain situations, and I think that we can see that in Ukraine, where we have these aspects of the geopolitical imagination, this gendered geopolitical imagination, which is heavily masculinist. I think we can see that materializing in Ukraine with the aggression and the military attack and the invasion that's underway. So that's all from my talk. I'll pass you back to Ajahn Narut, and of course I will be happy to answer any questions at the opportune time. Thank you, Ajahn Matthew. I think you have presented us with your analysis on geopolitical imagination, gender dimension, and about the civilizations that they share together. This is a combination between the elements of power politics, gender, and civilization. As you stated in the last presentation, that identity is one of the critical issues that can play a role to be taken into account to the conflicts of between Russia and Ukraine now. If there is any question, please feel free to ถ้ามีคำถามใดๆนะครับสามารถ drop คำถามเอาไว้ในช่องแชทได้นะครับแล้วก็เดี๋ยวถ้าในระหว่างที่มีการบรรยายเพิ่มเติมนะครับโดยอาจารย์ทั้งสองท่านของเราก็จะกลับมาตอบคำถามให้กับทั้งสองท่านนะครับ Thank you อาจารย์ Matthew ครับ for sharing your thoughts and opinion. I'm going to move to the second session
where Dr. Kubun and Kun Pongpon are going to talk about the politics, the conflicts between Russia and Ukraine. And these are going to be in Thai, and then we come back to you if there are any questions. I'm going to translate the question for you. Yes, you can ask in Thai, and then I will translate to Dr. Matthew, and we'll come back again at the end when we have Q&A session. Okay, ครับ Thank you ครับอาจารย์ Matthew ครับ See you later. I'll come back to you. Okay, everyone, come back again. And ในเซสชันที่2นี้นะครับเราจะใช้เป็นภาษาไทยแล้วครับขอโทษทีครับตอนนี้งงว่าตอนนี้ต้องใช้ภาษาอะไรมีตอนนี้เซสชันที่2นะครับก็จะเป็นการพูดคุยนะครับกับดร.คู่บุญจากวิทยาลัยการเมืองการปกครองจากมหาวิทยาลัยมหาสารคามนะครับกับคุณพงพลชื่นเจริญทั้ง2ท่านอยู่กับเรานะครับสำหรับท่านที่เพิ่งเข้ามาอาจจะยังไม่แน่ใจว่าตอนนี้เรากำลังทำอะไรอยู่นะครับเรากำลังอยู่ในช่วงที่2ของการพูดคุยในประเด็นเกี่ยวกับปัญหาของรัสเซียกับยูเครนนะครับวันนี้ก็คงจะเป็นเซสชันที่อาจจะพูดคุยชวนแลกเปลี่ยนข้อมูลนะครับความเห็นแล้วก็ประสบการณ์ที่ทั้ง2ท่านเป็นศิษย์เก่าที่เซนต์ปีเตอร์เบิร์กที่รัสเซียเช่นเดียวกันว่าประสบการณ์ที่ไปเรียนนะครับช่วงที่อยู่ช่วงนั้นเป็นยังไงมุมมองเป็นยังไงแล้วก็มีมุมมองต่อสถานการณ์ความมั่นคงในปัจจุบันเป็นยังไงก่อนหน้านี้นะครับผมได้สอบถามเกี่ยวกับประวัติของอาจารย์ทั้ง2ท่านไปผมขอกล่าวสั้นๆเร็วๆแล้วกันนะครับอาจารย์คู่บุญนี่ตอนปริญญาตรีศึกษาทางด้านภาษาอังกฤษหรือเปล่าครับอาจารย์ด้านเอกภาษาอังกฤษหรือผมเข้าใจผิดครับแล้วก็พอปริญญาโทอาจารย์เรียนด้านเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ศึกษาที่จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะครับแล้วก็ปริญญาเอกไปทำด้านในประเด็นเกี่ยวกับ APEC's role in the integration strategy of Russia into the Asia Pacific region นะครับที่เซนต์ปีเตอร์สเบิร์กส่วนท่านที่2นะครับคุณพงพลชื่นเจริญเป็นนักศึกษาเป็นศิษย์เก่าที่คณะรัฐศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะครับซึ่งตอนนั้นคุณพงพลเรียน minor เป็นภาษารัสเซียแล้วก็ไปเรียนปริญญาโทที่ St. Petersburg University นะครับทางด้าน Master of Political Science แล้วก็เรียนทางด้าน Applied Political Science and Ethno-Political Process in Contemporary World นะครับทั้ง2ท่านอยู่กับเราในค่ำคืนนี้ก็จะมาร่วมแลกเปลี่ยนพูดคุยกับเรานะครับแล้วก็ในระหว่างที่พูดคุยนี้ถ้าท่านใดมีคำถามนะครับสามารถพิมพ์เป็นภาษาไทยภาษาอังกฤษแล้วก็ระบุก็ได้เลยนะครับว่าอยากจะถามอาจารย์แมทธิวที่เพิ่งพูดไปหรือว่าอยากถามคุณพงพลหรือว่าอาจารย์คู่บุญครับสวัสดีทั้ง2ท่านครับอาจารย์คู่บุญครับสวัสดีครับอาจารย์สวัสดีค่ะสวัสดีอาจารย์นฤมลสวัสดีครับ สวัสดี สวัสดีครับคุณพงพลครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับผมขอเรียกแบบเดี๋ยวผมจะหลุดปากนะผมพูดเลยนะผมจะหลุดผมจะเรียกอาจารย์คู่บุญกับคุณปาล์มหรือน้องปาล์มแล้วกันนะครับอันนี้เป็นชื่อที่ผมคุ้นเคยนะครับถ้าหลายๆท่านได้อ่านตามอินเทอร์เน็ตคุณปาล์มช่วงหลังๆกับคุณพงพลเนี่ยก็มีงานเขียนที่เผยแพร่ประเด็นนะครับข่าวความเคลื่อนไหวของปัญหาของรัสเซียกับยูเครนใน The Standard ใช่ไหมครับถ้าผมเข้าใจไม่ผิดที่คุณปาล์มพิมพ์เขียนลงอยู่ในช่วงเวลานี้นะครับเอาละเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเนอะเดี๋ยวผมจะมาขอเริ่มโดยการตั้งคำถามนะครับถึงสถานการณ์ในปัจจุบันพวกเราถามคำถามกว้างๆก่อนละกันเนาะว่าแต่ละท่านมีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในยุคปัจจุบันอยู่บ้างทีนี้ผมไม่แน่ใจอาจารย์คู่บุญตอนนี้อินเทอร์เน็ตนิ่งไปหรือว่าเป็นเพราะว่าเครื่องผมอินเทอร์เน็ตนิ่งไปภาพของอาจารย์คู่บุญดูนิ่งไปปาล์มอาจารย์คู่บุญอินเทอร์เน็ตนิ่งไปหรือเปล่าครับอันนี้เดี๋ยวนะฮะผมต้องดูยังไง นี่ผมใช้ซูมในโทรศัพท์ฮะก็เลยจะไม่เห็นโอเคงั้นไม่เป็นไรครับงั้นในระหว่างที่รออาจารย์คู่บุญผมเริ่มจากคุณปาล์มก่อนละกันนะครับคุณปาล์มไหนเล่าให้ฟังหน่อยสถานการณ์ตอนนี้มีความคิดเห็นเป็นยังไงบ้างหรือว่ามุมมองจากประสบการณ์ช่วงที่เราอยู่ศึกษาอยู่ที่รัสเซียเป็นยังไงบ้างครับที่เราเห็นก็ครับก็ตอนนี้ก็ต้องแรปอัพสถานการณ์ณวันนี้ก่อนนะครับว่าสงครามเนี่ยก็เข้ามาวันที่4วันที่5แล้วนะฮะซึ่งผมมองว่าคิดว่ารัสเซียเองก็ค่อนข้างที่จะคิดว่ามันดีเลย์กับตัวเขาเองมาเหมือนกันเนื่องจากว่าเขาคงจะมองว่าในการที่จะส่งทหารเข้าไปในยูเครนแล้วก็ในการที่จะจัดการสิ่งต่างๆตามแผนเนี่ยมันก็ไม่ได้เป็นไปตามเป้าหมายนะครับแล้วก็คิดว่าจริงๆเองตอนนี้ผลลบทางไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการแซงชั่นในทุกรูปแบบนะฮะจริงรัสเซียเนี่ยมีการแซงชั่นมาแล้วเวฟหนึ่งนะฮะตั้งแต่ปี2014
ตอนที่มีเรื่องของวิกฤตการณ์ไครเมียนะฮะซึ่งตอนนั้นเนี่ยมติมหาชนณตอนนั้นของรัสเซียเองเนี่ยก็ดูที่จะเห็นด้วยแล้วก็มีเขาเรียกว่ามีความเป็นเอกภาพสูงมากในการสนับสนุนประธานาธิบดีปูตินในการที่จะรับสาธารณรัฐปกครองตนเองไครเมียเนี่ยเข้ามาอยู่ในรัสเซียนะครับก็แล้วก็ณตอนนั้นเนี่ยก็ทำให้คะแนนนิยมของปูตินเองเนี่ยได้รับความนิยมสูงขึ้นด้วยณตอนนั้นนะฮะมันมีเรื่องของชาตินิยมอะไรด้วยนะครับแต่ว่าถ้าเปรียบเทียบมติมหาชนในยุคนั้นกับในยุคนี้เรื่องของการที่จะส่งทหารเข้าไปในยูเครนอันเนี้ยก็จะเห็นได้ว่ามติมหาชนเนี่ยมันจะไม่มีความเป็นเอกฉันท์เหมือนในปี 2014 นะฮะเพราะว่าเราก็จะเห็นว่าภาพคนรัสเซียออกมาประท้วงก็ค่อนข้างเยอะนะฮะแล้วก็อันนี้เดี๋ยวก็จะเป็นเรื่องรายละเอียดนะครับว่าทำไมมีปัจจัยอะไรที่ทำให้มติมหาชนในยุคของการควบแคว้นไครเมียเข้ามากับมติมหาชนในช่วงของการส่งทหารเข้าไปในยูเครนเนี่ยมันแตกต่างกันยังไงเดี๋ยวคงได้มีการพูดกันนะครับผมอันนี้ก็อาจารย์ครูบุญก็กลับมาแล้วนะครับ เปิดไมค์นิดนึงครับ สวัสดีครับอาจารย์อีกรอบห ส นึ่ง วัส นะ ดี ผม ค่ะ เปิด ต้องขออภัยอย่างยิ่งเลยค่ะ วันนี้มีปัญหากับอินเทอร์เน็ตพอสมควรนะคะ ขออภัยจังหวะเหมาะพอดีเลยนะคะ ครับอาจารย์ครับเชิญครับอาจารย์มองสถานการณ์ในปัจจุบันเป็นยังไงบ้างครับ ถ้าในภาพกว้างนะคะสถานการณ์ณตอนนี้ค่ะเอ่อดิฉันมองว่ามันไม่ใช่เป็นความขัดแย้งของรัสเซียกับยูเครนอีกต่อไปแล้ว ตอนนี้มันเป็นการขัดแย้งที่ขยายวงกว้างไปเป็นเกินกว่ารัสเซียกับสหรัฐอเมริกาและพันธมิตรนาโต้ด้วยซ้ำนะคะตอนนี้มันสำหรับสถานการณ์เนี่ยมันกลายเป็นสถานการณ์ที่พัฒนาไปสู่ความขัดแย้งในมุมมองของกลุ่มรัฐที่สนับสนุนแนวคิดประชาธิปไตยกับกลุ่มรัฐที่อาจจะมีแนวคิดไม่ได้ฝักใฝ่ประชาธิปไตยค่ะและนี่ก็อาจจะเป็น paradigm shift นะของภาพรวมในลักษณะของการเมืองระหว่างประเทศต่อไปในอนาคตได้ด้วยค่ะตอนนี้เนื่องจากที่อาจารย์พูดมาว่ามันเป็นสถานการณ์ที่เราเห็นว่ามันมีการแบ่งโลกเป็น2หรือว่า2ความคิดทั้งที่กลุ่มที่อาจจะสนับสนุนรัสเซียกับกลุ่มที่ไม่เห็นด้วยนะครับซึ่งก็แต่ละประเทศเองก็อาจจะมีจุดยืนมีวิธีการมองกันที่แตกต่างกันสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นตอนนี้ครับมันทำให้มุมมองของคนรัสเซียต่อสถานการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยเป็นยังไงบ้างครับภายในประเทศเองต่อการแบ่งขั้วกันทางความคิดแบบนี้คุณปาล์มก่อนก็ได้ครับคือต้องย้อนความก่อนว่าจริงๆแล้วในเรื่องผมอยากให้ย้อนไปในดูตัวของสปีชของคุณปูตินนะครับที่ก่อนเขาแถลงกับประชาชนก่อนที่เขาจะส่งทหารเข้าไปในยูเครนเนี่ยเขาจะเน้นย้ำหลายครั้งมากว่ายูเครนเนี่ยจะเป็นเหมือนบ้านพี่เมืองน้องจะเป็นเหมือนกับเป็นคนชาติเดียวกันกับรัสเซียด้วยซ้ำที่แบบว่าแทบจะไม่มีความแตกต่างกันเลยนะฮะมี identity อะไรที่แล้วก็มีในเรื่องของจุดเริ่มต้นอารยธรรมอะไรอย่างเงี้ยก็จะมีที่มาที่เป็นรากเดียวกันนะฮะดังนั้นเนี่ยเขาก็เลยใช้ข้ออ้างเนี้ยนะฮะในใช้เหตุเนี้ยในการที่จะเข้าไปเพื่อที่จะช่วยนะฮะช่วยปลดปล่อยชาวยูเครนว่าให้พ้นจากการปกครองของอันนี้เขาใช้คำว่าระบอบนาซีนะฮะนีโอนาซีที่กำลังบริหารประเทศอยู่ที่กรุงคีฟซึ่งอันนี้ก็ถือว่าเป็นความชอบธรรมหนึ่งที่รัสเซียก็ต้องเข้ามาด้วยเพราะว่าปูตินเนี่ยมองการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองหรือว่าการปฏิวัติไมดานในปี 2014 ว่าเป็นการรัฐประหารนะครับคือเราก็จะเห็นความแตกต่างในเรื่องของภาษาเช่นถ้าตะวันตกก็จะเรียกว่าการปฏิวัติไมดานนะแต่ว่าถ้าทางคณะรัฐบาลรัสเซียก็จะใช้คำว่าการรัฐประหารดังนั้นเนี่ยมันจึงมีความชอบธรรมด้วยส่วนหนึ่งที่รัสเซียจะต้องเข้ามาเหมือนกับเมื่อมีการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองในยุคนั้นมันไม่มีความชอบธรรมตามสายตาของผู้นำรัสเซียเนี่ยเขาก็จะทำแบบนี้เหมือนกันนะฮะแล้วก็เขาก็หวังว่าความที่ค
คนเนี่ยการที่มีรัสเซียกับยูเครนเนี่ยมีรากเหง้าอะไรเหมือนกันเนี่ยก็จะทำให้เนี่ยก็เขาเรียกว่าจะมีคนสนับสนุนนะฮะแต่ว่าในทางกลับกันเนี่ยในทางฝั่งของมติมหาชนของรัสเซียเองเนี่ยคือเราก็ทราบกันดีนะฮะว่าการยกรถถังการนำเคลื่อนอาวุธยุทโธปกรณ์ไปปฏิบัติการในจุดหนึ่งอ่ะคือเราก็ต้องมองเห็นแล้วว่ามันก็ต้องเกิดความสูญเสียแน่นอนซึ่งคนรัสเซียจำนวนหนึ่งไม่น้อยนะครับที่มองว่าการที่ผู้นำของเขาเนี่ยเอาเนี่ยการส่งทหารเข้าไปมันเหมือนกับว่าเขาไปรบกับคนบ้านเดียวกันคือต้องบอกกันว่าคนรัสเซียกับคนยูเครนนี้มีความใกล้ชิดกันมาพอสมควรแล้วก็มีปฏิสัมพันธ์กันมาอย่างยาวนานนะฮะหลายๆคนเนี้ยก็จะมีการแต่งงานว่าเช่นอาจจะมีการไปแต่งงานกับคนยูเครนแล้วก็มันก็เกิดว่ามีญาติของตัวเองก็อยู่ที่นั่นอันนี้ก็จะมีเยอะพอสมควรดังนั้นมติมหาชนมันก็เลยส่วนหนึ่งก็เลยเห็นต่างไปจากทางรัฐบาลด้วยตรงนี้ด้วยนะครับอาจารย์คู่บุญครับขออนุญาตเพิ่มเติมกับคุณปาล์มนะคะมีประเด็นที่น่าสนใจ 2-3 อันเลยนะคะเดี๋ยวจะกลับมาพูดเรื่องของมุมมองของรัฐบาลรัสเซียนะเพราะเมื่อกี้มีประเด็นเรื่องการใช้ภาษาซึ่งถือว่าถูกใช้เป็นเครื่องมือในจะเห็นไหมไม่กล้าใช้คำเลยจะบอกว่าเป็นสงครามเป็นปูตินวอร์นะคะหรือว่าเป็นการอินเวดนะคะเป็นการเข้าไปรุกรานหรืออะไรในภาษาในกลายเป็นเครื่องมือสำคัญในเหตุการณ์นี้เหมือนกันนะคะแต่ว่าย้อนกลับไปที่คำถามของอาจารย์นรุตนะคะดิฉันมองว่ากรณีนี้เนี่ยนะคะมันถามว่าเป็นมติมหาชนไหมอันนี้ต้องย้อนกลับไปจริงๆว่ามติมหาชนคือเสียงสนับสนุนของมหาชนถูกไหมปูตินเองก็มาจากกระบวนการที่เป็นเสียงสนับสนุนจากมหาชนและที่สำคัญไปกว่านั้นปฏิบัติการทั้งหมดเนี่ยผ่านกระบวนการรับรองทางกฎหมายจากรัฐสภาของรัสเซียเองด้วยเพราะฉะนั้นถ้ามองในมุมรัสเซียนี่เป็นปฏิบัติการที่ถูกต้องนะคะและแน่นอนนะคะเราจะเห็นว่าด้วยปูตินเองเนี่ยด้วยความที่แบ็กกราวด์เขาเป็นนักกฎหมายมาด้วยนะคะแล้วก็เป็นนักยุทธศาสตร์นะอันนี้คงปฏิเสธไม่ได้นะถึงความเป็นนักยุทธศาสตร์ของปูตินเนี่ยนะคะเพราะฉะนั้นการจะขยับขับเคลื่อนอะไรต่างๆเนี่ยนะคะมีกฎหมายรองรับทั้งภายในประเทศหรือแม้แต่การเข้าไปในไครเมียในปี 2014 นะคะก็ใช้referendum หรือว่าการลงประชามตินะคะซึ่งเป็นself determination นะคะของคนใน area นั้นและในขณะเดียวกันการเข้าไปในดอนบาสตรงนี้ของรัสเซียเองนะคะก็รัสเซียก็มีเหตุผลในการเข้าไปนะคะเหมือนอย่างที่คุณปาล์มพูดไปเมื่อกี้นี้ค่ะแต่สิ่งที่ถามว่าการได้รับการสนับสนุนหรือเสียงสนับสนุนจากผู้คนไหมอันนี้ที่ฉันมองเป็นประเด็นเรื่องหนึ่งเหมือนกันค่ะซึ่งเป็นปัญหาใหญ่ระดับในหลายประเทศด้วยเช่นเดียวกันนั่นก็คือการแตกแยกของสังคมนะเราจะเห็นการแตกแยกของสังคมเป็นสองฝั่งในยุคปัจจุบันนี้อย่างรุนแรงมากเราเห็นเคสกรณีอย่างเช่นที่อเมริกาหรือยังในประเทศไทยเองใช่ไหมคะที่มันจะเกิดความขัดแย้งแยกออกเป็นฝั่งซึ่งถ้าอธิบายในมุมนี้นะคะดิฉันจะขอยกตัวอย่างในกรณีของรัสเซียเนี่ยเป็นประเทศที่ล่มสลายแตกพังทลายลงไปเมื่อ20 กว่าปีที่ผ่านมานะ 1999 ใช่ไหมคะสหภาพโซเวียตล่มสลายรัสเซียสูญเสียบทบาททั้งหมดที่เคยมีในฐานะมหาอำนาจในช่วงสงครามเย็นนะคะเริ่มต้นใหม่และในช่วงเวลา20 ปีจากปี 2000 กว่าจนถึงปัจจุบันนี้เราจะเห็นว่าภายใต้การนำของปูตินรัสเซียกลับมามีตำแหน่งแห่งที่ในเวทีการเมืองระหว่างประเทศรัสเซียมีบทบาทในภูมิภาคต่างๆทั้งการส่งเสริมความสันติภาพให้เกิดขึ้นในกรณีหลากหลายกรณีไม่ว่ายกตัวอย่างล่าสุดอย่างกรณีซีเรียเนี่ยนะคะถ้าไม่มีรัสเซียเนี่ยคงจะไม่สถานการณ์คงจะพัฒนาไปอีกแบบเพราะฉะนั้นปูตินจึงอยู่กับคนรัสเซียมายาวนานและแน่นอนความเป็นชาติเราต้องเข้าใจจิตใจคนรัสเซียนิดหนึ่งนะคะพื้นฐานแบ็คกราวด์ความรู้สึกว่าเขาเนี่ยถูกดูหมิ่นเหยียดหยามถูกรุสโซโฟเบียนะถูก
กวาดกลัวอย่างเงี้ยค่ะถูกผลิตซ้ำทำวาทกรรมผ่านสื่อผ่านภาพยนตร์ต่างๆนานาเราจะเห็นใช่ไหมคะว่ารัสเซียนี่เลวร้ายรัสเซียนี่สปายรัสเซียโหดร้ายหรือแม้แต่คำพูดโหดสัตว์รัสเซียขออภัยนะคะ อย่างเงี้ยนะคะมันก็เป็นภาพสะท้อนเพราะฉะนั้นข้อที่หนึ่งก็คือการอยู่ในอำนาจยาวนานของปูตินทำให้คนรุ่นหนึ่งที่ผ่านช่วงเวลาโหดร้ายช่วงเวลาที่ตกต่ำของรัสเซียแน่นอนสนับสนุนถูกไหมคะเพราะมันคือการฟื้นฟูเกียรติภูมิของชาตินะคะในขณะเดียวกัน20กว่าปีที่ผ่านมาที่ปูตินอยู่ในผู้ปกครองมันก็เกิดกระบวนการของกลุ่มอลิการ์กลุ่มรายล้อมรอบปูตินเกิดการตั้งคำถามถึงการคอร์รัปชันในเชิงทั้งหมดเหล่านี้และภายใต้โลกสมัยใหม่ในศตวรรษที่21ที่นอมนะคะหรือค่านิยมหลักมันคือเรื่องของประชาธิปไตยคือเรื่องของสิทธิมนุษยชนใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้มันจะเป็นการประทะกันในเชิงเจเนอเรชันไม่แปลกที่คนรุ่นใหม่จะไม่เห็นด้วยกับสิ่งที่ปูตินตัดสินใจถูกไหมคะเพราะคนรุ่นใหม่เนี่ยเติบโตมาก็เห็นปูติน20ปีเขาไม่ได้เห็นว่ารัสเซียที่ผ่านมามันเป็นอย่างไรนึกออกไหมคะแต่ในขณะเดียวกันเขาเห็นโลกภายนอกเขาเห็นพัฒนาการต่างๆเขาเห็นสิ่งที่มันแตกต่างจากสิ่งที่เขาอยู่เติบโตมาทั้งชีวิตเพราะฉะนั้นถามว่ามติมหาชนมันจึงมีความแตกต่างในเชิงเจเนอเรชันของ2กลุ่มคนเหล่านี้ด้วยเหมือนกันค่ะในสังคมรัสเซียถ้าถามคนเจเนอเรชันหนึ่งคนรัสเซียโอเคเห็นด้วยถ้าถามคนอีกเจเนอเรชันหนึ่งไม่โอเคนะคะพอจะเห็นภาพเนาะนะคะอันนี้น่าจะเป็นมุมมองนะคะที่เราได้พูดคุยกับถามเพื่อนชาวรัสเซียบางกลุ่มนะคะแล้วสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นอย่างเงี้ยครับถ้าเกิดเราบอกว่ามันมีทั้งเรื่องของความแตกต่างทางด้านวัยของผู้คนในประเทศที่มีประสบการณ์ที่แตกต่างกันแล้วด้วยสถานการณ์แบบนี้เนี่ยแล้วภูมิรัฐศาสตร์ของโลกที่เรามีประเทศมหาอำนาจเข้ามาเกี่ยวข้องทั้งตอนนี้เราเห็นทั้งฝั่งยุโรปเองอเมริกาเองจีนนะครับอินเดียแล้วก็หลายๆประเทศอย่างก่อนหน้านี้ก็จะเป็นข่าวเรื่องการส่งอาวุธไม่ส่งอาวุธของเยอรมนีเป็นต้นจากสถานการณ์แบบนี้แล้วก็แต่ละประเทศผู้ที่เข้ามามีปฏิสัมพันธ์ด้วยก็มีจุดยืนทางการเมืองที่แตกต่างกันมันก็นำมาสู่รูปแบบการมามีปฏิสัมพันธ์กับสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นแตกต่างกันออกไปเหมือนกันเนี่ยตอนนี้สถานการณ์แบบนี้จากอาจารย์ทั้งสองท่านมีความคิดเห็นยังไงว่าบทบาทของประเทศมหาอำนาจที่มีความแตกต่างมีจุดยืนที่ต่างกันหรือเหมือนกันเนี่ยมันกำลังทำให้สถานการณ์การเปลี่ยนแปลงทางการเมืองหรือคอนฟ lict ที่กำลังเกิดขึ้นเนี่ยมีแนวโน้มทิศทางไปในทางใดบ้างอาจารย์ทั้งของท่านมีมุมมองยังไงบ้างครับขอเชิญอาจารย์คู่บุญก่อนก็ได้ครับโอเคค่ะเป็นคำถามที่กว้างมากและตอบได้ต้องใช้ อาจจะต้องขอยกเป็นเคสเป็นบางกรณีเหมือนกันนะคะเหมือนอย่างที่กล่าวในมุมมองตอนต้นไปนะคะว่าณตอนนี้มันกินอาณาบริเวณไม่ใช่แค่รัสเซียกับยูเครนและไม่ใช่แค่รัสเซียกับนาโต้ด้วยนะคะไม่ใช่แค่รัสเซียกับนาโต้หรือรัสเซียกับสหรัฐอเมริกาด้วยมันขยายเป็นกลุ่มประเทศที่นิยมประชาธิปไตยหรือฝักใฝ่ประชาธิปไตยพูดง่ายๆโปรประชาธิปไตยกับกลุ่มประเทศที่ไม่ได้ฝักใฝ่ใช้คำนี้แล้วกันนะคะไม่ได้ฝักใฝ่หรือไม่ได้โฟกัสให้ความสำคัญกับการเป็นประชาธิปไตยเพราะฉะนั้นเราจะเห็นว่ามันเกิดการแบ่ง alliance นะแบ่งเขาเรียกอะไรพันธมิตรนะคะออกมาชัดเจนมากยิ่งขึ้นแต่ในขณะเดียวกันมันก็เป็นโอกาสนะคะที่ทำให้ประเทศต่างๆกลับเข้ามามี2แง่แรกเนี่ยกลับมาสนิทแน่นแฟนกันมากขึ้นยกตัวอย่างเช่นนับตั้งแต่มีการรับรองนะคะทั้ง2แคว้นในดอนบาสเนี่ยในวันที่22กุมภาพันธ์ใช่ไหมในตอนนั้นเนี่ยโอ้โหเป็นความแปลกประหลาดใจมากนะคะแล้วก็ reaction ของหลายประเทศนะคะต่างที่จะสเปะสปะยกตัวอย่างในประเทศที่ในแม้แต่กระทั่งในยุโรปเองก็เถอะนะคะก็มีเสียงทิศทางแตกต่างกันเรายังไม่เห็นการรวมกันยูไนต์ในการที่จะสร้างความเห็นร่วมนะคะเพราะว่าเมื่อพูดถึงกรณีรัสเซียแน่นอนประเทศในยุโรป
หลายประเทศแทบจะทุกประเทศเองพึ่งพารัสเซียไม่ทางใดก็ทางหนึ่งไม่มากก็น้อยหรือมีความเกี่ยวโยงกันไม่ว่าจะเป็นทางธุรกิจทางเครือญาติหรืออะไรก็ตามแต่ไม่มากก็น้อยเพราะฉะนั้นมันจึงมีเสียงที่แตกต่างกันค่ะแต่เมื่อสถานการณ์พัฒนาขึ้นมาจนกระทั่งถึงวันนี้เนี่ยนะคะ 6-7 วันที่ผ่านมาเนี่ยเราจะเห็นการกลับเข้ามารวมตัวกันมากยิ่งขึ้นของพันธมิตรอย่าง EU ใช่ไหมคะแล้วก็การเปลี่ยนนโยบายอย่างชัดเจนของเยอรมนีนะคะจากแต่เดิมที่เยอรมนีเนี่ยโอ้โหชัดเจนจะไม่ข้องเกี่ยวและสนับสนุนเรื่องกับเรื่องของการใช้สงครามเป็นเครื่องมือหรืออะไรก็ตามต่อเหล่านี้นะคะแต่กลายเป็นเปลี่ยนนโยบายเป็น historical change นะคะเป็นการเปลี่ยนนโยบายประวัติศาสตร์เลยของเยอรมนีก็ว่าได้และในขณะเดียวกันยกตัวอย่างในเคสนี้นะและในขณะเดียวกันประเทศอย่างเบลารุสนะคะซึ่งก็เป็นพันธมิตรตลอดปีตลอดชาติก็ว่าได้ของรัสเซียใช่ไหมคะน้องปาล์มเบลารุสนี่ก็คือ White Russian เนาะนะคะก็มีผู้นำนะคะที่สายตรงกับมอสโกได้ตลอดเวลาเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาเองค่ะก็ได้มีการreferendum อีกแล้วนะลงประชามตินะคะเปลี่ยนรัฐธรรมนูญนะคะเปลี่ยนบางข้อความในรัฐธรรมนูญจากแต่เดิมที่เป็น neutrality คือเป็นกลางตอนนี้กลายเป็นสามารถที่จะมีอาวุธนิวเคลียร์ติดตั้งอาวุธนิวเคลียร์ได้เห็นไหมคะเท่านี้ไม่พอประเทศอย่างตุรกีนะคะตุรกีก็เป็นหนึ่งในสมาชิกนาโตและตุรกีเองก็เคยใช้คำว่าอะไรดีคะอาจจะเป็นเพราะว่าที่ตั้งเนี่ยอยู่ใน2 ทวีปนะทำให้หลายครั้งในการดำเนินนโยบายของตุรกีก็เลยเหยียบฝั่งนั้นทีฝั่งนี้งอนฝั่งนี้ไปซบฝั่งนั้นนะคะบางช่วงก็สนิทสนมกันดีกับนาโต้บางช่วงก็ตีตัวออกห่างไปพึ่งพิงรัสเซียนะแต่ตอนนี้ด้วยภูมิรัฐศาสตร์ที่อาจารย์แมทธิวอธิบายในตอนต้นตุรกีกลับมามีบทบาทสำคัญอย่างยิ่งเพราะตุรกีเป็นจุดทางออกเชื่อมระหว่างทะเลดำกับทะเลเมดิเตอร์เรเนียนใช่ไหมคะช่องแคบบอสฟอรัสกับดาร์ดาเนลเพราะฉะนั้นตุรกีกลับมามีบทบาทสำคัญในกรณีนี้ตุรกีถึงกับขั้นเสนอตัวเองจะเป็นคนกลางนะในการหาทางออกให้กับความขัดแย้งนี้ด้วยนะคะเพราะฉะนั้นและแน่นอนตุรกีกลับมามีบทบาทสำคัญกับสหภาพยุโรปกับนาโต้อย่างชัดเจนเลยทั้งที่ห่างกันมาช่วงหนึ่งใช่ไหมคะแล้วเศรษฐกิจของตุรกีก็ตกต่ำอย่างรุนแรงเงินเฟ้อมหาศาลในตอนนี้เพราะฉะนั้นเป็นโอกาสอันดีเลยที่จะได้กลับมามีบทบาทสำคัญอีกเพราะฉะนั้นเราจึงเห็นการขยับปรับเปลี่ยนที่ทางต่างๆใช้คำว่าดิฉันไม่อยากใช้คำว่า opportunist นะหรือหาโอกาสแสวงหาโอกาสหรือฉวยโอกาสแต่เป็นการปรับตำแหน่งแหล่งที่อะค่ะของการมีตัวตนอยู่ในเวทีระหว่างประเทศพอสมควรด้วยเหมือนกันค่ะหรืออย่างอินเดียจะไปเรื่อยๆนะคะหรืออย่างอินเดียใช่ไหมคะได้เลยครับเอาได้เลยครับได้เลยครับ อินเดียเนี่ยไม่ยกมือใช่ไหมคะในการประชุมคณะมนตรีความมั่นคงแห่งสหประชาชาติเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาทั้งที่อินเดียก็ถูกมองว่าก็อยู่ในพันธมิตรนะคะของฝั่งประชาธิปไตยเป็นชาติประชาธิปไตยที่ใหญ่ที่สุดในโลกด้วยไม่ได้ยกมือหมายความว่ายังไงมีอะไรหรือเปล่าใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นมันจึงเป็นมันเป็นภาพสะท้อนให้ชัดเจนให้เห็นเลยค่ะว่าเขาเรียกว่าอะไรตำแหน่งแหล่งที่จะใช้คำว่าอะไรดีคะ positioning ของแต่ละประเทศตอนเนี้ยเราเริ่มเห็นการเปลี่ยนแปลงเพื่อให้ตอบสนองต่อผลประโยชน์ของตัวเองมากที่สุดนะคะเท่านี้ก่อนละกันยกเคสสั้นๆนะคะเชิญน้องปาล์มค่ะครับก็จริงๆเห็นด้วยเลยนะครับที่ตอนนี้สถานการณ์ที่เกิดขึ้นที่ยูเครนมันก็จะทำให้โลกเนี่ยเหมือนกับมีการ polarize หรือว่าแบ่งเป็น2 ขั้ว2 ค่ายนะฮะก็คือกลุ่มที่นิยมระเบียบโลกในลักษณะที่เป็นเสรีนิยมก็จะเป็นเหมือนกับอีกขั้วหนึ่งแล้วก็กลุ่มที่นิยมระเบียบโลกในลักษณะที่เน้นอำนาจอธิปไตยของตัวเองเป็นใหญ่เป็นศูนย์กลางก็จะเป็นอีกขั้วหนึ่งเหมือนกันนะครับแต่มันก็จะมีในแต่ละฝั่งนะฮะมันก็จะมีความcomplicate อยู่อย่างที่อาจารย์คู่บุญได้พูดไว้นะฮะอย่างเช่นอินเดียที่ถือว่าเป็นประเทศประชาธิปไตยก็ยังไม่ได้เข้าร่วมกับฝั่งที่เรียกว่าฝั่งพันธมิตรตะวันตกอย่างเต็มตัวด้วยซ้ำอันนี้ก็อาจจะด้วยปัจจัยหลายๆอย่างโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องของภูมิหลังทางนโยบายการเมืองระหว่างประเทศเช่น
อินเดียก็มีความสัมพันธ์กับสหภาพโซเวียตไปอย่างยาวนานในแง่ของการที่เป็นเหมือนกับเป็นผู้เล่นที่สหภาพโซเวียตเนี่ยใช้ประโยชน์ในฐานะที่มาบล็อกจีนในช่วงหนึ่งที่ตอนนั้นที่สหภาพโซเวียตกับจีนมีความขัดแย้งกันแต่ก็เรื่อยมานะฮะยังมีการส่งอาวุธยังมีการค้าขายอะไรกันเรื่อยมาอันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างที่ว่าตัวอย่างว่าบางครั้งเนี่ยอาจจะดูเหมือนว่าคาแรคเตอร์ของผู้เล่นนี้อาจจะเป็นคาแรคเตอร์ของโลกเสรีนิยมแต่ว่าเรื่องบางเรื่องที่มันอาจจะเป็นปัจจัยบางอย่างที่มันมีลักษณะอยู่นี้มันก็อาจจะส่งผลต่อการตัดสินใจในการดำเนินนโยบายต่างประเทศในปัจจุบันเช่นกันนะฮะอีกอย่างหนึ่งก็คือต้องบอกก่อนว่าในสงครามครั้งนี้นะฮะผมว่าเราอย่าเพิ่งโฟกัสในกรอบระยะเวลาสั้นๆแค่ว่าอันนี้ผมอาจจะไปทีละระยะนะฮะเช่นระยะแรกก็อาจจะระยะแค่ช่วงประมาณ1 สัปดาห์หรือ1 เดือนที่ผ่านมาเราอาจจะมองเห็นว่าเอ๊ะทำไมอยู่ดีรัสเซียบุกอูเครนใช่ไหมฮะแล้วก็ไปขนอาวุธขนทหารไปทำเหมือนกับไปรบที่นั่นแต่ถ้าเราถอยห่างออกมาก็คือซูมเอาออกมาในช่วงสักระยะประมาณในรอบ1 ปีที่ผ่านมาเราก็จะเห็นว่าไอ้ตัวที่เราเรียกว่าหลายๆคนใช้คำว่าสงครามในอูเครนเนี่ยมันเป็น consequence ของเขาเรียกว่าอะไรนะฮะเหตุการณ์หลายๆเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่เป็นซีรีส์เช่นในช่วงเมื่อกลางปี 2021 ก็คือปีที่แล้วมันก็จะมีเรื่องของการที่เรือรบนะฮะของฝ่ายนาโต้เนี่ยก็เข้ามาซ้อมรบนะฮะในทะเลดำที่ค่อนข้างที่จะประชิดกับคาบสมุทรไครเมียซึ่งรัสเซียก็ถือว่าเป็นผู้ที่ใช้อำนาจอธิปไตยอยู่ตรงนั้นนะฮะอันนี้เราพูดอำนาจอธิปไตยที่ถูกใช้ในไครเมียเนี่ยในเชิงที่เป็นเดอฟาโตนะก็คือเป็นข้อเท็จจริงว่ารัสเซียเนี่ยเป็นคนควบคุมตรงนั้นอยู่อันนี้ก็จะมีการซ้อมรบนะฮะที่ตรงนั้นแล้วก็ถือว่าเป็นหนึ่ง provocation แรกที่รัสเซียค่อนข้างคอนเซิร์นมากแล้วก็ตามมาด้วยการที่เครื่องบินรบนะฮะก็ฝ่ายนาโต้เหมือนกันก็ได้เข้ามาบินป้วนเปี้ยนนะฮะผมไม่แน่ใจว่าเข้ามาในน่านฟ้ารัสเซียด้วยไหมนะฮะในแถวน่าจะเป็นแถวบอลติกนะฮะก็มีเรื่องนี้เหมือนกันแล้วถ้าเราถอยห่างออกมาปุ๊บถอยจากที่ว่าในรอบ1 ปีเราถอยกลับไปสัก30 ปีเลยนะฮะอันนี้เราถอยไปไกลแล้วก็จะเห็นว่าเดิมทีนะฮะในช่วงสงครามเย็นเนี่ยเราจะเห็นกลุ่มพันธมิตรทางทหารอยู่2 กลุ่มก็คือกลุ่มนาโต้กับกลุ่มวอร์ซอแพคใช่ไหมครับแล้วก็ซึ่งกลุ่มนาโต้เนี่ยก็จะเป็นกลุ่มพันธมิตรทางทหารที่ถือว่าเป็นกลุ่มของประเทศที่เรียกตัวเองว่าเป็นโลกเสรีโดยการนำของสหรัฐอเมริกาส่วนกลุ่มประเทศวอร์ซอแพคก็ถือว่าเป็นกลุ่มประเทศที่เคยอยู่ในบล็อกของสังคมนิยมก็จะมีสหภาพโซเวียตเป็นผู้นำแต่ทีนี้เมื่อเกิดการเปลี่ยนแปลงในยุโรปตะวันออกในช่วงปี 1989 ถึงปี 1991 จนกระทั่งมีการล่มสลายเป็นแบบโดมิโนนะฮะในหมู่ของประเทศคอมมิวนิสต์เนี่ยแล้วก็จนกระทั่งไปถึงการล่มสลายของสหภาพโซเวียตเองเนี่ยตัววอร์ซอแพคมันก็หายไปนะครับตัววอร์ซอแพคก็หายไปทีนี้เดิมทีเขตแดนของเขตอิทธิพลของนาโต้เนี่ยมันก็จะอยู่แค่อยู่ตรงกลางยุโรปตรงกลางนะฮะประเทศเยอรมันประเทศมีเยอรมันมีทางอิตาลีอะไรลงมาใช่ไหมฮะส่วนโปแลนด์เช็กโกสโลวาเกียอะไรพวกนี้เนี่ยเดิมทีก็อยู่ในฝั่งของสหภาพโซเวียตแต่พอวอร์ซอแพคล่มลงไปประเทศกลุ่มเหล่านี้ก็ย้ายฝั่งไปที่นาโต้นะฮะดังนั้นเนี่ยมาจึงเห็นได้ว่าทิศทางในการขยับเข้ามาของนาโต้เนี่ยมันขยับมาทางตะวันออกเรื่อยๆเลยนะฮะแล้วก็มันก็ขยับเรื่อยๆนะฮะโปแลนด์เช็กสโลวาคใช่ไหมฮะโรมาเนียบัลแกเรียและอื่นๆรวมไปถึงกลุ่มประเทศบอลติกทั้งหลายทั้งรัสเซียเอสโตเนียลิทัวเนียเนี่ยก็เข้ามาเหมือนกันซึ่งมันก็เห็นได้ว่าถ้าเราดูตามระยะตามไทม์ไลน์เนี่ยมันเป็นการที่จะเป็นพัฒนาการที่มุ่งมาสู่ตะวันออกจริงๆซึ่งเราก็ต้องไม่ลืมตรงนี้เหมือนกันแล้วก็อีก
ส่วนหนึ่งก็คือว่ารัสเซียเนี่ยก็ใช้เรียกว่าอะไรเขาเคยมีได้รับคำมั่นสัญญาจากผู้นำของตะวันตกเองนะฮะเอาเข้าจริงๆตรงนี้เนี่ยเป็นประเด็นที่ controversial มากๆนะครับเพราะว่าฝ่ายที่สนับสนุนนาโตเองก็จะมีข้อมูลว่ามีเพิ่งไปสัมภาษณ์มิคาอิล กอร์บาชอฟนะฮะอดีตผู้นำโซเวียตว่าเอ๊ะกอร์บาชอฟเนี่ยไปพูดกับผู้นำตะวันตกอะไรอย่างนี้ไว้หรือเปล่านะฮะซึ่งกอร์บาชอฟก็บอกว่าฉันไม่ได้พูดอะไรเลยอันนี้ก็จะมีข้อโต้แย้งตรงนี้มาเหมือนกันแต่ว่าเอาเข้าจริงๆแล้วเราย้อนกลับไปดูนะเขาเรียกว่าสิ่งที่มันเรคคอร์ดไว้ณตอนนั้นดีกว่าว่าเราก็จะเห็นได้ว่าแม้กระทั่งคริสน่าจะเป็นผมจำไม่ได้ชื่อนะฮะคริสหรือเจมส์เบเกอร์ที่จะดูเรื่องนโยบายในสมัยของจอร์จบุชผู้พ่อนะฮะเขาก็เหมือนกับเคยให้สัญญากับรัสเซียไว้จริงๆนะฮะผู้นำที่ครองรัสเซียซึ่งเป็นผู้ที่สืบสิทธิและพันธกรณีของสหภาพโซเวียตเหมือนกันว่าโอเคนาโต้ก็จะไม่ขยายเข้าไปซึ่งแต่ว่าในความเป็นจริงที่เราเห็นนะฮะก็อย่างที่เห็นว่าพัฒนาการมันเป็นการ move มาทาง east มาทาง eastern side ซึ่งอันนี้ก็เป็นข้อคอนเซิร์นของผู้นำรัสเซียมาโดยตลอดแล้วก็เอาเข้าจริงๆแล้วเนี่ยผู้นำรัสเซียก็พยายามที่จะหาวิธีเจรจามาโดยตลอดเลยนะฮะแต่ก็ไม่เป็นผลเพราะว่าเหมือนกับทั้งโลกตะวันตกแล้วก็ทางรัสเซียเองก็ใช้แว่นตาคนละอันในการมองทางโลกตะวันตกก็จะมองว่าก็ใครจะสมัครเป็นสมาชิกของนาโต้แล้วก็ไม่มีสิทธิ์ไปบังคับใช่ไหมฮะแต่ว่ารัสเซียเองก็จะมองว่าถ้านาโต้มันมีการรุกล้ำเข้ามาเนี่ยมันถือว่ายิ่งเข้าใกล้รัสเซียเท่าไหร่รัสเซียก็จะรู้สึกว่ายิ่งเป็นภัยมากขึ้นซึ่งถามว่าทำไมรัสเซียถึงมีความกังวลตรงนี้สูงมากเนื่องจากว่าถ้าหากว่าประเทศที่อยู่ใกล้รัสเซียได้กลายมาเป็นสมาชิกนาโต้นะฮะนั่นหมายความว่านาโต้ก็สามารถที่จะมาติดตั้งอาวุธเชิงยุทธศาสตร์ไม่ว่าจะเป็นระบบยิงขีปนาวุธหรือว่าระบบต่อต้านขีปนาวุธที่ประชิดพรมแดนรัสเซียมากขึ้นเรื่อยๆนะซึ่งก็รัสเซียก็ถือว่าไม่ปลอดภัยนะเช่นอย่างในกรณีของยูเครนอันนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องของที่รัสเซียไม่สามารถที่จะยอมได้เลยนะฮะเพราะว่าอย่างประเทศอื่นๆที่มีพรมแดนประชิดกับรัสเซียอย่างเช่น3 รัฐบอลติกเนี่ยเขาก็เป็นเนโตนะเป็นนาโตแต่ว่าผมมองว่ามันก็จะเป็นคนละเคสกับยูเครนเพราะหนึ่งก็คือในกลุ่มประเทศบอลติกนั้นนะฮะจริงๆข้างหลังบ้านของกลุ่มประเทศบอลติกมันก็จะมีดินแดนที่เราเรียกว่า exclave territory ของรัสเซียอีกอันหนึ่งที่ชื่อว่าคาลินินกราดซึ่งมันตั้งอยู่ตรงกลางส่วนที่เขาเรียกว่าเป็นยุโรปกลางโดยซ้ำนะฮะทางใต้ติดโปแลนด์ทางตะวันออกติดกับลิทัวเนียแล้วก็รัสเซียก็ถือว่าเป็นเมืองที่สำคัญมากซึ่งส่วนตัวเคยไปมาแล้วก็พอไปถึงสนามบินก็จะเจอตำรวจถามว่าเอ๊ะคุณจะไปตรงนั้นตรงนี้ไหมเพราะว่าคาลินินกราดค่อนข้างเป็นเมืองที่มี restriction ค่อนข้างมากในการเดินเพราะถือว่าเป็นเมืองยุทธศาสตร์อันนี้ก็จะถือว่ารัสเซียก็ยังมีดินแดนที่ปลอดภัยอยู่นะฮะโอ้ขอบคุณมากเลยฮะที่ช่วยเปิดนะฮะซูมขออนุญาตซูมนิดนึงนะฮะซูมไปตรงคาลินินกราดนิดนึงนะฮะปึ๊บนะฮะโอเคเนี่ยฮะตรงไปทางซ้ายนิดนึงนะครับเนี่ยโอเคเนี่ยนะฮะเราจะเห็นว่าเราจะมีลิทัวเนียแล้วก็โปแลนด์เนี่ยล้อมรอบคาลินินกราดตรงนี้เป็นเขตการปกครองที่อยู่ในระดับจังหวัดหรือโอบลัสนะฮะคาลินินกราดยาโอบลัสเนี่ยก็ถือว่าอยู่ตรงกลางเลยแล้วก็รัสเซียก็สามารถที่จะเอาอะไรมาติดตั้งตรงนี้ได้เหมือนกันดังนั้นเนี่ยในเคสของ3 ประเทศบอลติกเนี่ยรัสเซียก็จะไม่ค่อยห่วงเท่าไหร่อันนี้ประเด็นแรกประเด็นที่2คือเรื่องความเกี่ยวข้องเชิงวัฒนธรรมกลุ่มประเทศบอลติกพวกนี้เนี่ยเขาไม่ได้เป็นชาวสลาฟนะฮะดังนั้นก็รู้สึกว่าถ้าจะไปจงรักภักดีกับใครหรือว่าจะเอาใจออกห่างหรืออะไรเนี่ยก็ไม่ได้เป็นเรื่องที่น่าเสียหายมากตามมุมมองของชนชั้นนำรัสเซียแต่ในขณะเดียวกันยูเครนเนี่ย
ผมอาจจะเรียกได้ว่าเป็นดินแดนศักดิ์สิทธิ์ของในสายตาชนชั้นนำรัสเซียเลยก็ว่าได้นะฮะมันมีความเป็นมาตั้งเป็นพันปีนะฮะตั้งแต่สมัยอาณาจักรคีเวนรุสนะฮะเรื่อยมาจนกระทั่งมีการขยับขยายนครรัฐต่างๆนะฮะแล้วก็ด้วยพัฒนาการทางประวัติศาสตร์เนี่ยมันก็จะทำให้ช่วงหนึ่งที่เคียฟเนี่ยที่เป็นจุดเริ่มต้นเนี่ยมันซบเซาลงไปแล้วมันก็กลายไปรุ่งเรืองที่มอสโกขึ้นมาแล้วตอนหลังเนี่ยดินแดนตรงแล้วก็ตอนหลังเนี่ยพอมอสโกได้กลายมาเป็นแกนกลางหลักของรัฐรัสเซียเนี่ยก็จะเรียกในส่วนที่เป็นอูเครนว่าอูไครนาซึ่งคำว่าอูไครนามันแปลว่าดินแดนที่ตรงขอบนะฮะอันนี้ก็จะถือว่าเป็นการที่จะมองจากสายตาแล้วก็จากสำนึกของความเป็นคนรัสเซียแล้วก็คนอูเครนด้วยนะครับแล้วก็ในยุคสมัยหนึ่งเองเนี่ยตรงที่เราเรียกว่าเป็นอูเครนเนี่ยเคยมีการใช้เทอมว่าเป็นมาลารัสเซียด้วยนะฮะอันนี้ผมจะขอขยายความนิดนึงก็คือในกลุ่มประเทศสลาฟตะวันออกเนี่ยก็จะถือถ้าเราพูดกันโดยหยาบๆก็จะถือว่าเป็นกลุ่มประเทศรัสเซียด้วยซ้ำนะฮะเพราะเราจะมีในยุคหนึ่งเนี่ยมีการใช้คำว่าเวลิการัสเซียมีการใช้คำว่ามาลารัสเซียแล้วก็เบลารัสเซียนะฮะซึ่งเบลารัสเซียเนี่ยก็คือพัฒนามาเป็นเทอมที่เรียกว่าเบลารุสในปัจจุบันนะฮะหรือดังนั้นเนี่ยในอดีตเนี่ยคำว่าอูเครนหรืออูไครนาเนี่ยก็จะถูกใช้ด้วยเทอมของคำว่ามาลารุสเหมือนกันก็คือเป็นรัสเซียน้อยนั่นเองในนี้เราจะเห็นว่ามันมีความเชื่อมโยงทางกันในเชิงของวัฒนธรรมแล้วก็ประวัติความเป็นมาอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ดังนั้นเนี่ยรัสเซียก็ถือว่าตรงนี้ที่เป็นดินแดนก็ค่อนข้างที่จะศักดิ์สิทธิ์แล้วก็อีกเหตุผลหนึ่งก็คือว่าถ้าหากว่าปล่อยให้อูเครนเนี่ยได้เข้าเป็นสมาชิกนาโตนะฮะก็นาโตก็อาจจะมีสิทธิ์ที่จะเอาขีปนาวุธมาตั้งที่เมืองเช่นอาจจะเมืองใหญ่เช่นเมืองคาร์คอฟหรือว่าอาจจะเรียกว่าคาคีฟนะฮะซึ่งห่างจากมอสโกแค่ไม่กี่ร้อยกิโลนะอันนี้ถือว่าเสี่ยงมากนะดังนั้นเนี่ยรัสเซียก็จะยอมทำทุกอย่างที่จะไม่ให้อูเครนเนี่ยได้เข้าไปเป็นสมาชิกของนาโตคืออย่างน้อยที่สุดผมมองว่าถ้าหากว่าสถานการณ์ในปัจจุบันเนี่ยผลักดันให้อูเครนเนี่ยเข้าไปเป็นสมาชิกของสหภาพยุโรปเนี่ยอันนี้ผมว่าอย่างน้อยที่สุดรัสเซียก็คงจะพอยอมรับได้บ้างเพราะว่ากลุ่มคำว่าสหภาพยุโรปมันเป็นกลุ่มความร่วมมือทางเศรษฐกิจเป็นสัดส่วนใหญ่ถูกไหมฮะแต่ว่าถ้าหากว่าเป็นคำว่านาโตเนี่ยมันเป็นเรื่องของความมั่นคงซึ่งรัสเซียยอมไม่ได้เด็ดขาดนะฮะก็เดี๋ยวขอให้ส่งเซสชั่นต่อให้ครับขออนุญาตเพิ่มเติมในมุมมองขยายความต่อได้ไหมคะอาจารย์นรุต นอกเหนื ได้ อ เลย จา ค ก รับอาจารย์เชิญครับ ค่ะพอดีมันสอดคล้องกับที่อาจารย์แมทธิวพูดถึงเรื่องของ identity ใช่ไหมคะที่พูดถึงเวลาเราจะต้องทำความเข้าใจนโยบายต่างประเทศเนี่ยมันต้องเข้าใจถึง identity หรืออัตลักษณ์บางอย่างด้วยและสิ่งที่คุณปาล์มพูดถึงเมื่อสักครู่นี้เนี่ยนะคะว่ายูเครนหรือเบลารุสนะคะเนี่ยเคยเป็นขอบเขตนะอูเครนนาใช่ไหมคะหรือมาลาอูเครนก็คือมาลารัสเซียใช่ไหมรัสเซียน้อยอย่างเงี้ยนะคะก็เพราะฉะนั้นนี่คือ identity อย่างหนึ่งของรัสเซียนะคะแล้วย้อนกลับไปนะคะที่ดิฉันบอกว่าเอ้ยปูตินเนี่ยอยู่ในยุคสมัยที่มองเรื่องเหล่านี้เป็นเรื่องหลักถูกไหมคะเพราะฉะนั้นมันจึงสอดคล้องกันน่ะยูเครนจะไปเป็น identity แบบสหภาพยุโรปได้ยังไงนะคะidentity ของยูเครนคือรัสเซียอีกประเด็นหนึ่งที่มองข้ามไม่ได้เลยนะคะนั่นก็คือประเด็นเรื่องของgeopolitics ค่ะนอกเหนือจากเรื่องของ identity และความที่แหล่งกำเนิดดั้งเดิมของชาวสลาฟเนี่ยมันคือยูเครนความเป็นพี่เป็นน้องความเป็นเกี่ยวโยงกันเนี่ยมันใกล้ชิดเหลือเกินนะคะสิ่งหนึ่งก็คือทะเลดำตรงนี้ที่เราเห็นค่ะมันเป็นอะคิลลิสฮิลของรัสเซียมาโดยตลอดทุกคนเข้าใจคำว่าอะคิลลิสฮิลใช่ไหมคะเป็นจุดอ่อนค่ะอะคิลลิสนี่เข้มแข็งมากรบที่ไหนฆ่าได้ทุกคนแต่มีจุดอ่อนอยู่ที่ตรงข้อเท้านะคะทะเลดำคืออะคิลลิสฮิลของรัสเซียมาโดยตลอดนะคะเคยมีสงครามไครเมียนะคะในช่วงจำปีคศไม่ได้ถ้าคุณปาล์มจำได้เพิ่มหน่อยนะคะสงครามไครเมียในสมัยขออนุญาตครับ1851 1851 ถึง 1853ฮะเยี่ยมมากเลยนะคะตรงกับพระเจ้านิโคลัสที่1นะคะเห็นไหมใช่ใช่ครับ
ใช่ค่ะเพราะฉะนั้นทำให้รัสเซียสูญเสียบทบาทนะคะจากภูมิภาคยุโรปไปเลยหลังจากการพ่ายแพ้ที่ไครเมียในตอนนั้นนะคะแต่กลับมาค่ะ Black Sea ทะเลดำเนี่ยนะคะที่เราเห็นนอกจากจะเป็นจุดสำคัญเป็นอะคิลิสฮีลเป็นจุดอ่อนนะคะที่รัสเซียได้มาตั้งแต่สมัยจักรวรรดินิยมในสมัยพระนางแคทเธอรีนมหาราชนะคะแคทเธอรีนที่2เนาะเสียไปนะคะเสียขอบเขตอิทธิพลไปในสมัยนิโคลัสที่1นะคะทะเลดำยังเป็นแน่นอนทุกคนทราบเป็นที่ตั้งนะคะฐานทัพเรือแต่นี่คือทางออกทะเลน้ำอุ่นแห่งเดียวเท่านั้นของรัสเซียเพราะฉะนั้นความสำคัญในเชิงภูมิรัฐศาสตร์ของยูเครนเนี่ยจึงสำคัญกว่าลัตเวียลิทัวเนียเอสโตเนียมากนะคะเพราะนี่คือทางออกสู่ทะเลน้ำอุ่นแห่งเดียวที่ใช้งานได้ตลอดปีรัสเซียแผ่นดินใหญ่นะคะใหญ่กว่าอเมริกา2 เท่าใหญ่กว่าจีน2 เท่ามีทางออกสู่ทะเลแปซิฟิกทะเลเหนือทะเลบอลติกแต่ไม่ใช่ทะเลน้ำอุ่นเลยค่ะหมายความว่าไม่สามารถเดินเรือได้ตลอดปีเพราะฉะนั้นนี่คือจุดสำคัญที่รัสเซียสามารถออกสู่ทะเลน้ำอุ่นได้ทั้งปีและเป็นจุดแก่นแกนสำคัญมาโดยตลอดในนโยบายต่างประเทศของรัสเซียนับตั้งแต่สมัยพระเจ้าปีเตอร์มหาราชนะคะจนกระทั่งสมัยสหภาพโซเวียตและจนกระทั่งมาถึงปัจจุบันด้วยเช่นเดียวกันลองดูแผนที่ตรงนี้นะคะที่ฉันอาจจะไม่ได้อธิบายละเอียดมากนะแม้ว่าตอนนี้นะคะไครเมียเนี่ยแน่นอนเป็นรัฐของรัสเซียแล้วไม่มีทางกลับคืนแน่นอนแต่อย่าลืมว่าบริเวณตรงนี้ค่ะถ้ารัสเซียจะออกมาสู่ตรงนี้แน่นอน1ต้องผ่านตุรกีใช่ไหมช่องแคบบอสฟอรัสตรงนี้แล้วลองนึกนะคะถ้าเกิดสมมติยูเครนเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งนะของนาโต้นะคะหมายความว่าการจะผ่านทะเลเหล่านี้มันต้องผ่านฝั่งที่มันเป็นนาโต้ล้อมรอบเลยอะนึกออกไหมนะคะเพราะฉะนั้นมันจึงมีความสำคัญในเชิงยุทธศาสตร์ด้วยนะคะว่าเฮ้ยนี่แค่ผ่านตุรกีก็ยากแล้วนะแต่โชคดีที่ตุรกีเนี่ยปรับนโยบายไปปรับนโยบายงอนคนนั้นงอนคนนี้ไปมาถูกไหมคะยังพอปรับเปลี่ยนได้แต่พอมันเป็นแผ่นดินเดียวเมนแลนด์กับยุโรปไปเลยเนี่ยอันนี้จะยากแหละเพราะว่าทะเลดำเห็นไหมตรงนี้กับโรมาเนียบัลแกเรียถ้ายูเครนไปตรงนี้ด้วยอันนี้จะเป็นเรื่องสำคัญเหมือนกันที่ตีวงล้อมกรอบรัสเซียเลยพอสมควรเพราะฉะนั้นนี่คืออีกหนึ่งเหตุผลทาง geopolitics ที่สำคัญกับรัสเซียค่ะขอบคุณครับอาจารย์ทั้ง2ท่านครับน่าสนใจมากๆที่มีมุมมองทั้งเรื่องของมุมมองของคนนะครับแล้วก็เรื่องของภูมิรัฐศาสตร์ผมมีคำถามนะเดี๋ยวผมจะถามเป็นทั้งภาษาอังกฤษแล้วก็ภาษาไทยเพื่อที่จะให้อาจารย์แมทได้เข้ามามีส่วนนะครับในการตอบ Hello Matt are you still here with us let me find อาจารย์ Matt oh okay อาจารย์ Matt okay you're here hello welcome back again. I do have 5 questions and I'm going to every question is in Thai. I'm going to translate it into English. So if any one of you would like to answer those questions or some of them, just tell me. I'm going to translate the first one first. If the conflict stay maybe for quite some time after this, what's going to be the consequences or the impact on energy security of Thailand? That would be the first question. So it's going to be about the energy security crisis. เป็นปัญหาเรื่องเกี่ยวกับคำถามคือหากว่าสถานการณ์ที่มีความยืดเยื้อต่อไปเป็นระยะเวลานานจะส่งผลให้เกิดวิกฤตในด้านพลังงานของไทยและผลกระทบอะไรบ้างนะครับ That would be the first question about the energy security. The second question is what would be the impact towards Asia Pacific จะมีสถานการณ์ความขัดแย้งระหว่างรัสเซียกับยูเครนเนี่ยจะมี impact ต่อเอเชียแปซิฟิกอย่างไรบ้างนะครับอันนี้เป็นคำถามที่2เป็นเรื่องของเอเชียแปซิฟิก The third question they ask what would you think of the phrase or the sentence that says that this conflict is the legacy of Cold War สงครามนี้นะครับหรือความขัดแย้งนี้เป็นผลจากสงครามเย็นอย่างไรนะอันนี้เป็นท่านเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วย Do you agree or disagree with that saying that this is the legacy of the Cold War? The fourth question is that
if this conflict stay and it's going to last for quite some time in the future, is this going to be another division between political ideologies again? Are they going to have a split between ideologies of authoritarian state or non-democratic countries group and democratic country group? So would this conflict create another kind of ideology conflicts in the future, in your opinion? Okay, that would be the first four questions that I'm going to ask you. So if you have any ideas, opinions about every questions or some of them, just let me know. Ajahn Matthew, you can share your thought first, please. Yeah, I think I might leave the question about energy security to my Thai friends. I don't really know too much. I don't really know the dependency of Thailand on Russian gas, but I know that Western Europe has quite a big dependency on Russian gas. So there is a bit of a, I think there's a scramble going on just now where the European leaders are trying to find a new source of energy. For they're talking about the lights going out soon, so they'll have to find a new supply of energy. But yeah, as with regards to Thailand, I'm not so sure what the situation is. I think the question about whether this is a legacy of the Cold War is a very interesting question. And I think in some respects it is a legacy of the Cold War. You know, if we understand that the United States and the NATO countries, they have essentially continued with their presence in Europe, expanding, and Russia has taken over, a similar role to the Soviet Union as the adversary of the United States. It seems to me, I read somewhere that there were 3 objectives, I think, of the United States in the post-Cold War period, and that was to include Germany in NATO, to keep Russia down, and down and out and not powerful, and to maintain US hegemony in the world. And if these were the 3 objectives at the end of the Cold War of the United States, this attempt to keep Russia down, to expand NATO, to very much have Russia as the adversary, the geopolitical adversary. I think the Russian government might see it that way, and if this comes from the post-Cold War settlement, then I think we have to see that this conflict in Ukraine has certainly got some roots in that moment, that historical moment. I know that some authors believe that it would have been a far better idea to try and include Russia into the security architecture of Western Europe, but instead of doing that, they seem to have excluded Russia. I know that at certain points in the post-Cold War period, Russian governments were looking for great cooperation with Western European countries. And really this didn't materialize, and so they turned over to the Eurasian continent and trying to build this Eurasia Economic Union, of which they are the leader. And so I just think that if we look back at the end of the Cold War, if it's the case that Russia has been excluded, has been made to feel like the adversary of the United States and Western Europe, then I think we can see the roots of this problem going back to the end of the Cold War. My opinion. Thank you. Can I speak in English also? Because I also want to exchange this topic, this question with Ajahn Matthew.
regarding is this situation that's going on is a legacy of Cold War? First of all, I see NATO is purely legacy of Cold War. I mean, we see Warsaw Pact that also created during in the same time in 1953, while NATO was in 1949, right? It's just like directly the counteract to each other. And this is purely Cold War things. And Warsaw Pact is gone now. Why NATO is still necessary? Since the world is in the, let's say, kind of unipolar already, so then why NATO is still needed in that sense? We already have United Nations and everything. So it's the first question. First point of view, let's say that. And the other thing that I also see that what the situation going on here now is a rational choice that happening. For me, what I see, again, don't call me that I'm pro-Russia or that thing, but I see this movement is a rational choice. For example, why I saying that? Okay, a little background here. I mean, I also based this thing from the Professor John Mearsheimer that you also mentioned in your presentation also regarding that this situation was the fall of the US policy that, increasing the influence in that sense, and also push Russia into let's say the corner. That's why it's come to this point. So for example, I mean, since the Bucharest summit, right, that happened, that allow Georgia and Ukraine to join the NATO. Let's say that directly in 2008 there was a war in Georgia. And then Georgia break into North Ossetia and Abkhazia, right? And then is that NATO come to help or do anything that much? Actually, I didn't see that much, and the consequence is now today as we see. And directly after that, we didn't see much improvement of Ukraine until the situation developed in 2014, right? And then Crimea was annexed into Russia. I mean, this is strategically understandable in the sense, didn't mean that I accept that, but agree to that. But I say that I just want to explain that it just makes sense in the point that Russia do that, because otherwise they will lose it, right? But why is now? Why Russia? I mean, the situation in Donbass is going on for like 8 years, right? Why now? Why the movement is happening now? Actually, I have explanation for that. Because with this new government, they have a new constitution also. And in Ukrainian constitution that was written in 2019, just before COVID, that written in the chapter that Ukraine will join NATO, which means that in every policy and act of the government from now on of Ukraine, either it will be Zelensky or new puppet or whatsoever, but constitution is forced already that Ukraine will develop toward to join NATO. So this is, I think this is also just like the last haystack, right? You say that the last haystack, that why Russia have to make this move. And again, it's not that NATO or the US didn't know that. And Putin already warned us in beginning, since 2008 from the Bucharest summit, right? That, okay, this is unacceptable. Georgia is already clear, is already a message to the world, to NATO, to US, and then it's happened to Ukraine again. And I mean, then why it's not happening in 2019? I think it's COVID is happening. And now, since the COVID situation is getting more neutralized, let's say that, so the way that Ukraine will heading to join NATO is more one way in that sense. I think that's why it's the rational choice that Putin have to do it right now before it's getting more. So that is the message also. But one more question, sorry, one more question is that, is it US didn't know that this is going to happen? US and NATO are the one who come out and give the information that Russia will invade Ukraine.
how long is going on since last autumn, right? That everybody on earth know that, okay, Russia will invade Ukraine. And at first, even the date exactly that will be on Wednesday, I cannot remember. And then my question is if US and NATO know that this Russia will invade Ukraine, so this situation could be avoided. Is it avoidable? Through the negotiation, through the talk, through the diplomacy way? Then why let this situation develop into this point? I've got that point as well, because yes, as I said that before, these consequences, there were some kind of events that Mr. Putin already tried to convince the Western partners to join and accept the proposal from the Russian side as well to give the Russia this security guarantee that can be described in detail, that the NATO would not shouldn't be expand to easternward to Russia as well. And the another perspective that I would like to share with us all is in the perspective from the ethno-political process as well, because when we see the boundary, the line of the boundary of Ukraine and Russia, this just kind of created just 100 years ago, and the creation of the border between Soviet Ukraine and Soviet Russia is kind of not based on the place of the ethnicity living there. So we can see that when before the Crimea the Crimea joined Russian Federation, we see that in the territory of Ukraine, there is the Russian minority as well, who is living in the eastern Ukraine, and especially in the Crimean Peninsula, so called the Autonomous Republic of Crimea. And I'd like to point to the events in the 2014 when the government of the Yanukovych already toppled and he fled to Russia. So the new government imposed more radical nationalist policies as well towards the Russian minority. And there were facts that the Ukrainian government already mistreat the Russian minority as well. So we can see the law about to abolish the status of the Russian language as the official language of the Ukraine, and some kind of quote from one of the leader of the new government that they will not guarantee the security of the Russian minority who is living in the Ukraine territory as well. So this one could be used as a tool that Vladimir Putin or Russian government use this to claim that he has the policy that protects the Russian compatriots who live in the post-Soviet state as well. Even in the Russian compatriots who is living in the Baltic states. So the Russian compatriots there, the most of them has not has no citizenship. So the Russian government has to help to support
these people as well. So they will do the same with the Russian minority in Ukraine or in in Georgia in the case of South Ossetia and Abkhazia as well. Yes, and if we have to break through this complicated situation, let's say that after the negotiation of peace, something like that, the topic about the minority right in the Ukraine should be raised as well to pass through this. Thank you very much. I'm going to ask you to anyone have any ideas or concerns about the issues of energy security, the impact towards the energy security in Thailand. You can answer in Thai คุณปาล์ม and อาจารย์คู่บุญครับ อันนี้เป็น impact ต่อพลังงานของไทยใช่ไหมคะหรือว่าพอดี ครับ ค่ะโอเคแน่นอนอันนี้น่าจะเป็นfirst scenario ที่จะเกิดขึ้นเลยนะคะสิ่งที่เราเห็นทันทีเลยนะคะก็คือผลกระทบโดยตรงทางด้านเศรษฐกิจนะคะซึ่งกระทบโดยตรงเนี่ย ในระยะสั้นนี้ชัดเจนนะคะความผันผวนของตลาดหุ้นการเพิ่มขึ้นของราคาน้ำมันนะคะที่ส่งผลนะคะและต่อไปจะส่งผลต่อแน่นอนประเทศไทยนะคะเป็นประเทศที่พึ่งพิงการท่องเที่ยวและยิ่งในช่วงขณะนี้นะคะหลังจากโลกนะคะฟื้นตัวนะจากโควิดเนี่ยแน่นอนนะคะไทยเองก็ต้องการการฟื้นตัวทางเศรษฐกิจในมิตินี้ด้วยนะแน่นอนนักท่องเที่ยวเหล่านี้ไม่ได้หมายถึงแค่นักท่องเที่ยวจากรัสเซียแม้ว่านักท่องเที่ยวจากรัสเซียนี่จะครองวงอมาตย์ที่พัทยาเลยนะคะคนจะเห็นว่าและพัทยาและภูเก็ตด้วยนะคะจะเห็นว่าโอ้โหไม่ใช่แค่รัสเซียด้วยยูเครนด้วยเพราะฉะนั้นเกิดกรณีแบบนี้รวมถึงการปิดน่านฟ้าด้วยไม่ง่ายเลยที่นักท่องเที่ยวจะเดินทางมาที่ไทยเท่านั้นยังไม่พอในภาวะตึงเครียดแบบนี้อินเฟลชันหรือว่าเงินเฟ้อจะเกิดขึ้นอย่างมหาศาลแน่นอนและส่งผลกระทบต่อประเทศโดยตรงแน่นอนก็คือในยุโรปเองด้วยเหล่านี้นะคะยุโรปต้องหาแหล่งพลังงานทดแทนนะคะซึ่งเอามาจากไหนล่ะก็ต้องเอามาจากส่วนแบ่งจากที่อื่นของโลกซึ่งก็จะยิ่งทำให้ราคาน้ำมันสินค้าและบริการต่างๆเพิ่มขึ้นสูงอีกเพราะฉะนั้นนี่จึงเป็นผลกระทบที่จะเกิดขึ้นอย่างแน่นอนนะคะนอกจากนั้นแล้วในระยะยาวค่ะน่าจะส่งผลไปถึงการที่สินค้าส่งออกและนำเข้าของไทยแม้อาจจะไม่ได้เป็นคู่ค้าสำคัญกับรัสเซียนะคะแต่ว่าก็มีเขาเรียกว่าอะไรการซื้อขายระหว่างกันอย่างชัดเจนนะคะไม่ว่าไทยเนี่ยก็มีส่งสินค้าเอ็กซ์พอร์ตไปที่ไทยไปที่รัสเซียนะไม่ว่าจะสินค้าพวกอย่างเช่นยางนะคะแล้วก็machinery อะค่ะก็คือเครื่องอุปกรณ์ต่างๆเหล่านี้เพราะฉะนั้นก็น่าจะกระทบพอสมควรแต่ความน่าสนใจมันอยู่ตรงที่ตอนนี้ค่าเงินบาทของไทยก็แข็งมากด้วยนะคะซึ่งก็ย้อนขัดแย้งกับสถานการณ์โลกพอสมควรนะคะก็เป็นอีกมิติหนึ่งที่น่าสนใจค่ะก็จริงๆเรื่องของพลังงานเมื่อกี้อาจารย์คู่บุญก็พูดในเรื่องของพลังงานผมอาจจะเสริมเรื่องของโอกาสในการลงทุนนิดนึงด้วยนะฮะว่าในตอนนี้เนี่ยที่สถานการณ์เศรษฐกิจที่รัสเซียตอนนี้ก็ค่อนข้างที่จะไม่เสถียรเลยนะฮะแล้วก็จากผลกระทบที่ทางพันธมิตรตะวันตกก็ร่วมบอยคอตแม้กระทั่งประเทศเป็นกลางเองอย่างสวิตเซอร์แลนด์หรือว่าอื่นๆก็เริ่มออกมาร่วมกันบอยคอตรัสเซียในครั้งนี้ด้วยเนี่ยก็จะยิ่งทำให้ค่าสถานการณ์ของสถานะของค่าเงินรูเบิลเนี่ยด้อยค่าลงไปเรื่อยๆนะฮะเราจะเห็นว่าอัตราแลกเปลี่ยนต่อดอลลาร์สหรัฐเนี่ยมันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆจากวันแรกที่บุกเนี่ยก็ตกจาก70กว่าไป80กว่าแล้วก็เพิ่มมาเป็น100กว่าแล้วก็เพิ่มเป็น200กว่าในเขาเรียกว่าในชีวิตจริงนะฮะคือเราอาจจะเห็นว่าในกราฟหรือว่าในข้อมูลในอินเทอร์เน็ตเนี่ยอาจจะเห็นว่าตอนนี้ค่าเงินรูเบิลอาจจะอยู่ที่110 120อะไรว่าไปแต่ว่าตอนนี้เนี่ยแม้แต่กระทั่งคนรัสเซียหรือคนที่อาศัยในรัสเซียเองก็ไม่ได้มีความมั่นใจกับค่าเงินของตัวเองจะต้องพยายามถอนออกมาแล้วก็พยายามที่จะ
แย่งกันครอบครองสกุลเงินต่างประเทศด้วยนะฮะอันนี้ก็จะยิ่งทำให้ค่าเงินรูเบิลเนี่ยร่วงลงไปอีกอาจจะถึง200 รูเบิลก็ได้ถ้าเราจะได้เป็นจริงซึ่งตรงนี้เนี่ยก็มีผลแน่นอนว่าถ้าหากว่าเศรษฐกิจมันไม่มั่นคงเนี่ยมันก็จะทำให้ความสามารถในการบริโภคเช่นการที่คนรัสเซียจะมาท่องเที่ยวซึ่งผมก็เห็นหลายท่านนะฮะที่ก็รู้จักหลายท่านที่ทำงานในด้านภาคการท่องเที่ยวแล้วก็หวังว่าหลังโควิดจะได้เจอกับนักท่องเที่ยวรัสเซียที่จะมาจับจ่ายใช้สอยในบ้านเราแต่ว่าพอมันเกิดตรงนี้เนี่ยผมว่าโอกาสมันก็จะริบหรี่ลงมาอีกนะอันนี้ประการแรกประการที่2คือไม่ว่าจะเรื่องของการลงทุนต่างๆบริษัทใหญ่อันนี้ผมไม่ทราบว่าชื่อได้ฮะอันนี้อาจจะยกตัวอย่างเช่น CP นะฮะที่ไปลงทุนในรัสเซียก็ค่อนข้างมากเลยทีเดียวอันนี้ก็อันนี้ผมแค่ยกตัวอย่างจริงๆก็มีวิสาหกิจอื่นๆอีกนะฮะหรือแม้กระทั่งคนไทยที่ไปทำงานที่รัสเซียอะไรก็จะมีความลำบากคือในแง่ของการลงทุนมันการทำ transaction เนี่ยมันยากขึ้นแน่ๆเพราะว่าตอนนี้ก็คือไม่ได้อยู่ในระบบSWIFT แล้วก็ในภาคในระดับปัจเจกชนเองก็เจอปัญหานี้เหมือนกันนะฮะดังนั้นเนี่ยการที่จะคิดว่าจะทำหรือว่าจะไปทำเงินในรัสเซียตอนนี้คือก็ต้องคิดดีๆเหมือนกันนะฮะเรื่องสถานะทางเศรษฐกิจอันนี้ก็จะเป็นผลกระทบต่อไทยในอีกแง่หนึ่งกันนะขอบคุณวิทยากรทุกท่านครับตอนนี้เรามีคำถามอีก 2-3 คำถามเนอะแต่ว่าน่าจะเวลาไม่มากพอแล้วอยากจะ in final round I would like to ask if you have any final words or your ideas what we are going to see in the future your ideas your analysis maybe a few minutes and then we just want to wrap up this discussion อาจารย์แมทธิวครับ you can go first your last word of this panel Okay, yes. So yeah, I just wanted to mention something again, to go back on something we were talking about there. And it's, you know, I think we can understand that from a realist perspective and in international relations, realist perspective, then the expansion of NATO and what is understood to be aggressive moves against Russia, you know, we can understand the reaction, I think, by the Russian government to an extent. I just want to make it clear that I don't believe the actions in Ukraine are justified at all. Just to make that clear. But I think there have been mistakes made in the past, I think, by the United States and Western governments. But also, you know, I think we have to kind of think as well about, as I was mentioning before, this, you know, Russia's foreign policy. It has been quite aggressive. There's certain aspects of its geopolitics is about a return to this great status of being a great country and powerful country. So, you know, with understanding that, then the neighbors of Russia, we might start to understand why they want to join NATO in the first place. Countries like the Baltic countries and Poland and Ukraine, perhaps having Russia on their border and with the history of these countries, you know, we might start to understand why they wanted to join NATO in the first place. So I think it's a very complicated situation. Of course it is. The one thing I wanted to mention about the negotiations, I think that it seems like the Minsk agreements were flawed. They had several issues with the Minsk agreements. The language that they used was quite unclear, ambiguous. I don't even believe that the leaders signed these agreements. It was some officials that signed the agreement. So they didn't even have the authority of the leaders themselves backing the agreements. And there was also a crucial problem whereby the Ukraine wanted the demilitarization of Eastern Ukraine
before there were any political developments, before there were elections or a constitutional change, whereas Russia, they wanted the Russian government, they wanted the political developments first before any military changes on the ground. So I think this was a problem. The positions were deadlocked, and I assume that Russia at some point thought that there was not going to be any progress, and so they started on this path of the military campaign. But yeah, so just to finish with your question there, Ajahn Narut, how do I see this developing? Yeah, I don't think it's going to develop in a better way than what we've seen. I can't imagine Russia pulling out now without achieving their objective of taking Kiev and removing the Ukrainian government. This would be a humiliation to Putin and the Russian government and the military. I don't think they will do that. I think they will continue. The Ukrainian armed forces will put up great resistance, and I think unfortunately we are going to see thousands of deaths and complete destruction of the country. I don't see any other way, and if who knows, if other countries become involved, then we could be, the situation will escalate further. So I don't think it's going to end well, unfortunately. I hope I'm wrong. I hope that perhaps China has a big role to play as a negotiator. I think that could be a possibility of kind of forcing the Russian government to pull back and to try and go back to the negotiating table. But I think in the near future, that's unlikely. Thank you อาจารย์แมทธิวคุณปาล์มครับแล้วก็อาจารย์คู่บุญครับมีไอเดียหรือว่าอยากจะสรุปอะไรเป็นสุดท้ายก่อนที่เราจะปิดคืนนี้กันไหมครับขอเชิญอาจารย์คู่บุญก่อนก็ได้ครับค่ะจริงๆตอบคำถามโดยๆของคุณพรชิตานะคะว่า when the rich wage war is the poor who dies อันนี้ก็ชัดเจนนะคะว่าผลกระทบโดยตรงนี้มันส่งผลกับคนโดยรวมแน่นอนนะคะแล้วก็รวมถึงคุณซาร่าด้วยนะคะซึ่งเป็นประเด็นที่สำคัญมากเลยนะคะว่ามันยิ่งทำให้มันเกิดการถอยห่างออกจากความเป็นประชาธิปไตยในโลกนี้ด้วยนะคะซึ่งมันก็โยงไปสู่สิ่งที่อยากจะชวนนะคะผู้ฟังคบคิดนะคะว่าเวลาเราถ้าเราวิเคราะห์สถานการณ์นี้นะคะเรารู้ชัดเจนว่า what Putin want ใช่ไหมคะ period ก็คือการที่ยูเครนไม่เข้าร่วม NATO หรือ NATO ไม่ขยายมากไปกว่านี้นะคะนี่คือสิ่งที่ปูตินต้องการชัดเจนจบนะคะคำถามนะคะจากเหตุการณ์ต่อจากเหตุการณ์นี้ก็คือแล้วสหรัฐอเมริกาและพันธมิตรต้องการอะไรจากเหตุการณ์นี้เพราะนั่นก็จะเป็นตัวกำหนดนะคะอนาคตด้วยเช่นเดียวกันถามว่าการทำให้สถานการณ์ตึงเครียดแบบนี้ไม่ได้หมายความว่ารัสเซียไม่ได้ทำให้สถานการณ์ตึงเครียดนะคะแน่นอนชัดเจนสถานการณ์ที่รัสเซียเกิดกระทำกับยูเครนเป็นสิ่งที่ไม่พึงกระทำอย่างยิ่งแต่เกิดขึ้นแล้วและสถานการณ์พัฒนาไปเรื่อยๆถ้าอย่างนั้นบทบาทขององค์การระหว่างประเทศล่ะบทบาทของสหรัฐอเมริกาล่ะหรือแม้กระทั่งตัว EU เองหรือยุโรปเองที่ได้รับผลกระทบโดยตรงนะคะไม่ว่าจะเป็นคลื่นผู้อพยพมหาศาลความมั่นคงด้านพลังงานผลกระทบต่อเศรษฐกิจสิ่งเหล่านี้จะทำให้ยุโรปยิ่งประสบปัญหามากยิ่งขึ้นด้วยเพราะฉะนั้นสหรัฐอเมริกาและยุโรปและพันธมิตรต้องการอะไรจากสถานการณ์นี้การที่ผนวกรวมยูเครนมีค่ามากพอกับผลกระทบที่เกิดขึ้นนี้ไหมนะคะคำถามสุดท้ายค่ะที่ชวนคบคิดต่อ Who get the most from this situation ใครได้ประโยชน์มากที่สุดจากสถานการณ์นี้ตอนนี้ที่เราเห็นก็คือปูตินเนี่ยนะคะภายใต้การดำเนินนโยบายแบบนี้คือเสียทุกอย่างแล้วนะคะคือพูดง่ายๆก็คือถูกมองเป็น war criminal แล้วสูญเสียนะคะเศรษฐกิจอำนาจต่อรองเขาเรียกว่าอะไรเศรษฐกิจเนี่ยถล่มทลายเลยนะคะคือแบบอย่างที่เห็นเนาะนะคะแต่ก็ยังไม่ยอมกับกรณีนี้นะคะนั่นหมายความว่านี่ really matter to him นะคะมันสำคัญมากจริงๆ
นะแล้วไม่ใช่ to him ด้วยนะ to Russian foreign Russian affair นะคะสำคัญกับการต่างประเทศของรัสเซียมากจริงๆขนาดยอมถึงขนาดนี้ในขณะเดียวกันแล้วใครได้อะไรจากสถานการณ์นี้สิ่งที่เราเห็นนะคะชัดเจนเลยยิ่งทำให้โลกแบ่งออกเป็นสองฝ่ายมากยิ่งขึ้นความตึงเครียดยิ่งเกิดขึ้นมากยิ่งขึ้นผลกระทบที่หนักหนาสาหัสกับทั้งประเทศคู่ขัดแย้งโดยตรงหรือแม้กระทั่งถึงไทยเนี่ยใครได้ประโยชน์จากสถานการณ์นี้มันจะทำให้อเมริกากลับมาอยู่ในสถานะ military power ของโลกอีกไหมนะคะหรือสถานการณ์นี้จะยิ่งทำให้อเมริกาเองได้ประโยชน์ไหมเพราะตอนนี้เมื่อยุโรปต้องการพลังงานทดแทนจากรัสเซียหาจากที่ไหนสหรัฐอเมริกาส่งให้อาวุธที่ใช้ในการต่อสู้มาจากที่ไหนนะคะเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้จึงเป็นคำถามค่ะใครได้ประโยชน์มากที่สุดจากสถานการณ์เหล่านี้นะคะเป็นคำถามที่ชวนขบคิดต่อค่ะแล้วก็ฝากไว้ประมาณนี้ก่อนค่ะอาจารย์ขอบคุณครับอาจารย์คู่บุญครับคุณปาล์มครับมีไอเดียครับประเด็นสุดท้ายที่อยากจะฝากไว้ไหมครับสำหรับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นวันนี้จริงๆเลยผมอยากให้มองเป็นภาพกว้างนะฮะว่าฟีโนเมนอนหรือปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเหมือนเป็นการขับเคี่ยวระหว่างผู้ที่ยึดถือระเบียบโลกในลักษณะที่เป็นเสรีนิยมกับระเบียบโลกที่เน้นในเรื่องของอำนาจอธิปไตยของตัวเองเป็นหลักนะฮะซึ่งเราปฏิเสธไม่ได้ว่าตั้งแต่สงครามเย็นสิ้นสุดลงนะฮะposition ของรัสเซียเนี่ยตกต่ำมาโดยตลอดนะครับแต่ก็รัสเซียก็ถือว่าเป็นมหาอำนาจมาโดยตลอดดังนั้นเนี่ยเขาตกต่ำก็ไม่ได้หมายความว่าเขาจะกลับมาเติบโตไม่ได้ใช่ไหมฮะแต่ว่าอันนี้เนี่ยระเบียบโลกในยุคปัจจุบันที่เราเรียกว่าเสรีนิยมเนี่ยมีพัฒนาการในทางที่จะไม่ยอมให้ระเบียบโลกอื่นเนี่ยเข้ามาขึ้นมามีบทบาทเทียบชั้นกันดังนั้นเนี่ยเราก็จะเห็นว่าทางตะวันตกเนี่ยก็พยายามที่จะคอนเทนรัสเซียมาโดยตลอดพยายามปิดล้อมรัสเซียมาโดยตลอดแต่ว่าเราก็ปฏิเสธไม่ได้ว่ารัสเซียก็เติบโตก็แล้วก็ต้องเขาก็จะมีแนวคิดที่เขาก็ต้องได้รับการเขาเรียกว่าได้รับการรับรองว่าเขาเนี่ยก็เป็นมหาอำนาจชาติหนึ่งเหมือนกันแต่สิ่งที่เกิดขึ้นนะฮะก็ต้องย้ำอีกทีว่าในเรื่องของความขัดแย้งที่เกิดขึ้นที่มันมีซีรีส์ของการที่NATO move เข้ามาในทางทิศทางที่เข้าหารัสเซียมากขึ้นเรื่อยๆแล้วก็ทางตัวของฝั่งตะวันตกเองเนี่ยก็ปฏิเสธที่จะเจรจาต่อรองอะไรกับรัสเซียซึ่งผมอยากให้มองกว้างๆให้เราเห็น consequence นี้ก่อนที่จะมาเป็นสงครามด้วยนะว่ามันมี consequence นี้มาก่อนที่จะในที่สุดแล้วเนี่ยในเมื่อมหาอำนาจใหม่ที่โตใหม่อย่างรัสเซียเนี่ยไม่มีที่มีทางอะไรไม่ว่าอาจจะ turn out ออกมาเป็น apocalypse อย่างที่เราเห็นนะฮะซึ่งเอาเข้าจริงๆผมก็อยากจะฝากไว้นิดนึงว่าไอ้ตัวณปัจจุบันผมเชื่อว่าหลายๆท่านเนี่ยมีความเป็นหนึ่งเดียวกับคนยูเครนกับประเทศยูเครนมากที่เขามีความรู้สึกว่าเขาต้องปกป้องประเทศของเขาจากการที่ต่างชาติเข้ามารุกรานใช่ไหมฮะแต่ว่าแล้วก็อยากให้มองอย่างว่าไม่ว่าอย่างไรก็ตามนะจะให้สู้กันไปอีกหนักหนาแค่ไหนสุดท้ายมันก็ต้องอยู่ที่การเจรจาอยู่ดีซึ่งจะเจรจานะวันนี้หรือเจรจาอีกในวันข้างหน้ามันก็คือไม่ต้องเจรจาดีใช่ไหมฮะมันก็ต้องเราก็ควรจะตั้งคำถามว่าเอ๊ะหรือว่าเราควรจะอยู่ในโลกที่ในโลกที่เราควรจะอยู่ในโลกที่มีระบบระเบียบเช่นสมมุติว่าพวกเราอาจจะมีคนที่คิดว่าตัวเองเป็นนิยมความระบบโลกแบบเสรีนิยมใช่ไหมฮะก็จะบอกว่าจะต้องให้เสรีนิยมเป็นใหญ่อย่างเดียวในโลกเท่านั้นอันเนี้ยมันก็ต้องมีคอนฟลิกต์กันไม่หยุดไม่หย่อนแต่ว่าในขณะเดียวกันถ้าหากว่าเรามองตามความเป็นจริงว่าในที่สุดเราก็ปฏิเสธการมีอยู่ไม่ได้ของมหาอำนาจที่ชื่อว่ารัสเซียแล้วก็สุดท้ายก็ต้องมาเจรจากันต้องมาคอมเพลมไพร์กันที่ว่าในจุดที่จะไม่เกิดความขัดแย้งก็คือ
เราต้องเลือกระหว่างสันติภาพกับระเบียบโลกที่เรารักนะฮะก็ฝากไว้ว่าเราจะเลือกแบบไหนนะฮะก็ประมาณนี้ครับแล้วก็จริงๆเมื่อกี้ก็พูดไว้อย่างหนึงคือประเด็นเรื่องของการปัจจัยภายในอย่างเรื่องของชนกลุ่มน้อยเนี่ยที่มันค่อนข้างที่จะมีความเป็นปัจจัยที่ค่อนข้างยูนิคในความขัดแย้งครั้งนี้ด้วยเนี่ยก็ควรที่จะถูกหยิบยกมาหารือกันเช่นกันนะฮะเพราะว่าในอีกแง่หนึ่งเนี่ยเราก็จะเห็นได้ว่ารัสเซียก็จะใช้เนี่ยในเรื่องของRussian compatriot หรือ minority ที่อาศัยอยู่ในประเทศเหล่านี้เนี่ยมาเป็นข้อที่จะเป็นข้ออ้างให้รัสเซียมีความชอบธรรมในการเข้าไปแทรกแซงอะไรอย่างนี้ด้วยเช่นกันนะฮะก็เราก็ต้องมาผมว่าก็อย่างที่สุดก็ต้องคอม promise กันอยู่ดีนะฮะฝากไว้เท่านี้ ขอบคุณครับคุณปาล์มครับวันนี้ทางคณะรัฐศาสตร์และรัฐประศาสนศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะครับได้รับเกียรติจากวิทยากรทั้ง3ท่านดรแมทธิว ร็อบสันอาจารย์คู่บุญแล้วก็คุณพงพลนะครับมานั่งคุยกับเราในค่ำคืนนี้ก็เป็นการแลกเปลี่ยนมุมมองนะครับทั้งที่มีหลากหลายมิติเนาะก็ขอบคุณทุกท่านครับวิทยากรทุกท่านมากที่อยู่กับเราในค่ำคืนนี้นะครับทางคณะรัฐศาสตร์เป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้ร่วมพูดคุยกับทุกท่านก่อนที่จะจากกันไปนะครับทางคณะรัฐศาสตร์อยากจะใคร่ขอทุกท่านที่เข้าร่วมทั้งในทาง Facebookไลฟ์ของเราอยู่นะครับแล้วก็ผู้ที่อยู่ในช่องแชทของเราใน Zoom วันนี้ฝากรบกวนเข้าไปทำแบบสอบถามแบบประเมินกับกิจกรรมของเราภายในวันนี้ให้หน่อยนะครับจะเป็นประโยชน์มากๆถ้าเราสามารถนำความเห็นที่มีค่าของทุกท่านนำไปปรับปรุงพัฒนาระบบการทำกิจกรรมของเราต่อไปในอนาคตนะครับวันนี้ทางคณะรัฐศาสตร์และรัฐประศาสนศาสตร์ต้องขอบคุณทุกท่านที่อยู่กับเราในค่ำคืนนี้และถ้าทางคณะเห็นว่าสถานการณ์ทั้งในเรื่องของการเมืองระหว่างประเทศการเมืองไทยและกิจการทางด้านนโยบายสาธารณะทั้งในประเทศและต่างประเทศมีประเด็นใดที่น่าติดตามน่าร่วมพูดคุยนะครับทางเราก็จะได้ขอโอกาสทุกท่านให้กลับมาร่วมกิจกรรมกับเราอีกครั้งหนึ่งในอนาคตนะครับวันนี้ค่ำคืนนี้ขอบคุณทุกท่านมากครับที่อยู่กับเราอย่าลืมไปทำแบบประเมินให้เราด้วยนะครับขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับสวัสดีครับ